สวัสดีครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับเรามาไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์นะฮะส่วนคนอื่นก็สามารถฟังไปได้แต่ว่าจะถามไม่ได้นะฮะอาจจะมีข้อยกเว้นคือคนที่อ่าโดเนตมาอันนี้ก็อาจจะได้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันคนที่ซัปพอร์ตแล้วก็สนับสนุนมาน่าจะเห็นข้อความได้แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยได้เฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะได้คุยอะไรกันยาวๆเลยตอบคำถามที่มันลงลึก รายละเอียดนิดหนึ่งนะครับแทนที่จะคุยแล้วก็มีแต่ตอบสั้นๆนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมลงเวรมาแล้วเราก็นั่งดูข่าวแล้วมันมีอะไรที่น่าเอาจะมาคุยบ้างนะครับจริงๆก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวแต่ว่าถ้ามานั่งทำตามหลังเนี่ยมันก็ไม่รู้ข่าวนั้นมันอาจจะวายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เดี๋ยวลองค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ที่กรุงเทพฝนตกหนักเดี๋ยวที่บอสตันตอนบ่ายเนี่ยมันก็จะฝนตก มีฟ้าผ่าเยอะแยะเลยผมก็เตรียมชุดลุยฝนมาเรียบร้อยแล้วใส่รองเท้าลุยฝนมาด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวได้เปียกแน่นะครับวันนี้เราก็กินนมน้ำตาลนี่ใครเคยกินมั่งมันคืออะไรสักอย่างนมน้ำตาลสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเมมเบอร์ทุกคน วันนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องโลกทั่วไปหรืออะไรพวกนี้ก็ถามได้เลยนะครับเราจะได้ลงรายละเอียดหน่อยแล้วก็พอดีช่วงนี้มันมีหลายๆอย่างที่ผมคิดเรื่องจะพูดได้นะครับก็อย่างอ่ามีคนบอกว่าคุณโจโฉเนี่ยโดนไอ้ Tarantula กัดผมก็ทำคลิปออกมาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เล่าว่า Tarantula มันมีปัญหายังไงบ้างนะครับแล้วนอกเหนือจากพิษของมันหรือว่าเขี้ยวของมันแล้วมันมีอะไรอีกนะครับ แล้วก็จริงๆเรื่องของแมงมุมที่มันอันตรายตัวอื่นที่อเมริกาเนี่ยเราจะมีอยู่อีก2ตัวซึ่งเราเจอนะครับก็คือตัวแม่ไหม้ดำนะครับ Black Widow ซึ่งมันต้องแยกกับไอ้ตัวหนึ่งชื่อ False Widow นะครับลักษณะมันเหมือนกันเลยมีต่างกันอย่างเดียวคือไอ้ตรงท้องมันไม่มีสีแดงนะครับแล้วก็พิษพวกนี้มันจะเบากว่านะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าพิษมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีไอ้ตัวหนึ่งชื่อ Brown Recluse ซึ่ง Brown Recluse เป็นแมงมุมสีน้ำตาล เจอได้ตามบ้านที่อเมริกาถ้าเกิดใครมาอยู่อเมริกาก็น่าจะได้เจอ Brown Recluse นะครับมันชอบอยู่ตามตู้ตามที่เก็บของหรือบางทีเข้าไปอยู่ในรองเท้าเราอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าใครมาอยู่อเมริกาแล้วไปอยู่ในแถบที่มันมีแมงมุมเยอะๆเนี่ยนะเราควรจะต้องแน่ใจว่าในรองเท้าเราไม่มีแมงมุมนะครับคอยจิ้มคอยเทเอามันออกมาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเอาเท้ายัดเข้าไปโดนมันกัดเรียบร้อยเลยนะครับ แมงมุมพวกนี้ถึงมันกัดแล้วพิษมันยังไม่ทำให้เราเสียชีวิตหรือมันมีปัญหาอะไรนะแต่ว่ามันเจ็บมากนะครับฉะนั้นก็อย่าโดนกัดจะดีกว่านะครับทำไมไม่ขับรถสักวันหนึ่งไม่เอาอะครับขี้เกียจนะประหยัดตังค์ในเมื่อผมต้องจ่ายเงินค่าที่จอดรถตอนนี้ก็หวังอย่าได้หวังกินเงินข้าพเจ้าเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่เวรนี่คือไม่เอารถมาแน่นอนเราเดินมาดีกว่าฝนตกแค่ไหนก็ลุยได้ครับไม่มีปัญหานะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันหนักเกินไปจริงๆผมก็นอนตรงนี้ก็ได้เพราะว่าในห้องเนี้ยผมมีเตียงลมอยู่อันหนึ่งนะครับ มีเตียงลมมีมาม่ามีที่ทำน้ำร้อนมีน้ำกินมีห้องน้ำมีทุกอย่างอยู่ในเนี้ยสามารถอยู่ได้เลยทั้งวันทั้งคืนไม่มีปัญหานะครับงูกัดวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นต้องอ่าถ้าเป็นไปได้นะล้างก่อนเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็อย่าเคลื่อนไหวบริเวณนั้นไม่ต้องขันชะเนาะเหมือนในสมัยก่อนที่เด็กๆเราเรียนกันนะครับเพราะว่าการทำแบบนั้นจะทำให้เกิดเนื้อเยื่อตายได้มากกว่าปกตินะครับดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ย สมมุติถ้าเป็นที่แขนงูกัดเวลาเราไปเข้าป่าให้เราไปหาไม้มาอันหนึ่งใหญ่ๆดามแขนข้างนั้นเหมือนเราดามเฝือกให้มันอยู่นิ่งๆแค่นั้นเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นอีกเลยแล้วก็รีบพาออกมานะครับการไปขันชะเนาะเพื่อหวังว่าพิษมันจะไม่ไหลเข้าสู่หัวใจเนี่ยเรื่องนี้โบราณไปแล้วนะครับมันทำไม่ได้นะครับยังไงมันก็ไปอยู่ดีนะแล้วก็ต้องพยายามให้เราสงบมากที่สุดยิ่งเราเคลื่อนไหวมากยิ่งเรามีความตื่นเต้นตกใจมากไอ้พิษนี่มันยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ นั่นก็คือวิธีที่ดูแลงูกัดเบื้องต้นแล้วถ้าเป็นไปได้อ่าเดี๋ยวเนี้ยเราไม่ต้องตีงูให้ตายแล้วแต่ให้เราถ่ายวิดีโองูมาถ้าเรามีโทรศัพท์มือถืออย่างน้อยเราถ่ายวิดีโอมาปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปจับงูถูกไหมครับบางคนต้องแบบไปตีงูให้ตายเดี๋ยวเอามาถึงหมอเขาจะได้ดูว่ามันเป็นงูอะไรแต่ถ้าเราจับไม่ได้เดี๋ยวมันกัดเราอีกเงี้ยเราก็ถ่ายวิดีโอก็ได้ถ้าใครมีกล้องนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีกันหลายคนถูกไหมครับอืมไอคอนสยามวิวสวยมากวิวฝนตกนะครับ ทำไมบางคนถึงทราบวันนี้มีไลฟ์ไม่เห็นจะทราบเลยปกติไม่มีใครทราบหรอกครับเพราะว่าผมจะไลฟ์นี่ก็
ไลฟ์เลยโดยที่ไม่ได้มีกำหนดเวลาว่ามันจะต้องกี่โมงตอนไหนไม่ได้มีล่วงหน้ายกเว้นมีกรณีเดียวก็คือถ้ามีแขกรับเชิญเนี่ยมักจะกำหนดเวลานะครับเพราะว่าเราก็ต้องให้มันตรงกับเวลาที่เขาว่างด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเราก็คุยกันไม่ได้เนาะอืม อ้อมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้อ่าพ่อแม่ผมก็บอกเหมือนกันมันมีคนส่งข้อมูลทาง LINE ว่ามีคนบอกว่าศาลอุทธรณ์ที่อเมริกาเนี่ยบอกว่าวัคซีนโควิดเนี่ยไม่ใช่วัคซีนนะครับไม่ถือเป็นวัคซีนเพราะว่ามันไม่สามารถป้องกันอะไรได้แล้วก็ถ้าไปดูตัวเว็บไซต์ต้นทางที่เขาแนบลิงก์มาเนี่ยมันจะมีชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมไปดูอยู่ไม่แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็แนบไอ้คำเหมือนกับคล้ายๆคำสั่งศาลคำตัดสินออกมาเนี่ย อยู่33หน้านะครับแล้วก็บอกว่าเป็นอย่างงี้แต่ผมไปอ่านแล้วไม่จริงอันนี้สรุปแบบมั่วมากเลยคือแล้วหวังว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีคนที่แบบเห็นว่าเฮ้ยเขาเอาคำที่ศาลเขาพิพากษามาแปะให้หลายๆหน้าเนี่ยจะต้องแปลว่ามันมีเหตุมีผลจริงๆนะครับแต่ว่าคงลืมไปแล้วนะว่าผมเนี่ยเข้าไปอ่านด้วยแล้วต่อให้ผมอ่านภาษากฎหมายไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมก็ใช้เวลาอ่านจนรู้เรื่องอยู่ดีนะครับ แล้วก็มีอยู่หน้าหนึ่งถ้าเกิดว่าใครจะไปถ้าเกิดผมมีเวลาผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดใครมีเวลาเนี่ยแล้วไปดูผมแนะนำให้ดูหน้าที่19ของมันนะครับหน้าที่19เนี่ยถ้าคุณอ่านมันจะจับใจความไอ้ตัวย่อหน้าแรกกับย่อหน้าที่2ได้ชัดเจนเลยว่าศาลอันเนี้ยเขาบอกไว้เลยว่าเขาไม่ได้พูดว่าที่โจทก์อ้างว่าวัคซีนโควิดเนี่ย ไม่ถือเป็นวัคซีนเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเขาทำไอ้เนี่ยเพื่อให้ว่าสามารถที่จะดำเนินการฟ้องร้องต่อไปได้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยศาลชั้นต้นเขาตัดสินเรื่องเกี่ยวข้องกับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีวัคซีน mandate ว่าเฮ้ยทุกคนที่เป็นนักเรียนต้องฉีดมานะแล้วมันก็มีคนไปคิดว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะ mandate ไม่ควรจะทำแบบนี้ดังนั้นเนี่ยตอนแรกศาลชั้นต้นเนี่ยเขาก็ปัดตกไปเพราะว่าไอ้ mandate มันโดนยกเลิกไปแล้วนะครับ โดนยกเลิกไปช่วงที่โควิดมันเลิกระบาดแล้วทีนี้ไอ้คนที่เป็นโจทก์เขาอยากจะฟ้องอยู่ดีเขาก็พยายามจะฟ้องศาลชั้นต้นตีตกเขาไปศาลอุทธรณ์พอศาลอุทธรณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมันยังพอมีมูลสามารถที่จะฟ้องร้องต่อได้นะแต่การที่จะทำให้ฟ้องร้องต่อได้เนี่ยมันจะต้องถือเสียก่อนว่าไอ้ตัวคำที่เขาพูดตอนแรกที่โจทก์ฟ้องมาตอนแรกน่ะถือเสียว่ามันเป็นเรื่องจริงก่อน แต่เขาก็จะเขียนไว้ย่อหน้าที่2ว่าเราให้คุณในศาลชั้นต้นไปพิสูจน์หาหลักฐานเพิ่มเติมว่าข้อความเนี้ยจริงหรือไม่จริงศาลชั้นอุทธรณ์ไม่ได้บอกว่ามันจริงไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าคนที่ต่อต้านวัคซีนนี่คือเอาไปเขียนเรียบร้อยแล้วว่าโอ้โฮศาลเขาตีความมาว่ามันผิดมันอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเจอของพวกนี้เนี่ยนะแล้วไม่แน่ใจนะครับวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือลองไปหา fact checks โดยเฉพาะของ AFP ถ้าใครไม่แน่ใจลองไปหาเลยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาเขียนออกมาแน่นอนของ AFP นะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ไปอ่านมานะแต่น่าจะมีแบบ100%เปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วผมก็บอกพ่อแม่ผมบอกว่าไม่ต้องไปสนใจพวกนี้มันไร้สาระพยายามจะส่งต่ออะไรก็ไม่รู้นะครับอืมอันนี้ยังไงก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับที่บ้านมีงูสีเขียวตัวเล็ก ต้องตามคนมาจับไปก็ดีแล้วครับบางทีงูเขาก็อาจจะไปที่อื่นเองก็ได้นะครับแต่วันนี้ที่ไทยก็ศุกร์ตอนเย็นใช่ไหมครับน่าจะพักผ่อนกันได้หรือไม่งั้นถ้าอยู่ข้างนอกก็รถติดแน่นอนเหมือนคุณลูกช้างเงี้ยรถติดมหาศาลไม่ได้จอยทุก group ด้วยล่ะดีแล้วครับเราไม่ต้องจอยทุก group แล้วครับเพราะว่าผมรู้มาว่ากรุ๊ปของเมมเบอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายกรุ๊ปแล้วก็แต่ละกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีกฎของตัวเองอยู่แล้วนะครับซึ่งเห็นด้วยเนาะคือบางทีคนแบบร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันในที่เดียวกันเนี่ยก็ต่างคนต่างมีแบ็กกราวนด์ที่แตกต่างกันใช่ไหมครับแล้วก็มีความคิดความเห็นที่ไม่ได้เป็นไปทางเดียวกันบางทีมันอยู่ร่วมกันแล้วถ้าไม่มีกฎระเบียบเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมเหมือนสังคมเรานี่แหละนะ ก็รวมๆกันถ้าเกิดว่าเราไม่มีกฎระเบียบมันก็มั่วซั่วไปหมดแล้วคนก็อาจจะทะเลาะกันก็ได้ดังนั้นเนี่ยบางทีการมีกลุ่มที่ย่อยลงมาของเมมเบอร์ก็เพื่อที่จะให้คนที่เขาคิดเห็นเหมือนกันเข้าใจในทางปฏิบัติที่เหมือนกันไปอยู่ด้วยกันนะครับไม่งั้นมันอยู่ด้วยกันทั้งหมดมันอาจจะเฮ้ยเราไม่เห็นด้วยกับกฎข้อนี้เราไม่อยากทำตามกับอันนี้งั้นเราก็ไม่อยู่เราก็ไปตั้งห้องของเราเองก็ได้ก็เป็นแบบนั้นไปนะครับ เราอ่าน fact check ของ AFP ดีแล้วครับ AFP เนี่ยมันมีสำนักงานที่ไทยด้วยนะเพราะว่ามีทีหนึ่ง
ตอนที่ลุงไวท์คลอ t อะที่บอกว่าแท่งย้วยสีขาวเนี่ยออกมา AFP โทรถามผมนะเออแล้วผมก็ให้สัมภาษณ์ไปครึ่งชั่วโมงคุยกับเขาไปเรียบร้อยแล้วก็เอาหลักฐานทุกอย่างให้ว่าไอ้ลุงแท่งย้วยสีขาวเนี่ยเขาหลอกลวงยังไงบ้างนะครับแล้วเขามีวิธีกลโกงยังไงบ้างนะคือหลักฐานเนี่ยไม่มีเลยอ่อนมากนะครับแล้วก็ให้ AFP ไปเช็กอีกทีหนึ่งเขาก็เอาหลักฐานมาต่อกันเขาบอกว่าจริงๆของ AFP เนี่ยเรื่องไอ้แท่งย้อยสีขาวเนี่ย เคยมีทำมาแล้วตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้ใช่ไหมปี2ปีเรียบร้อยแล้วคนไทยเนี่ยเพิ่งจะเอาออกมาพูดนะครับเพราะว่าไปตามช่องจอห์นแคมเบลนะครับแล้วก็เอามาพูดตามนั้นสรุปว่าไปลอกเขามาทั้งรุ่นเลยแต่ว่าผิดนะแล้ว AAP ทำ fact check ของอเมริกาเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยบอกว่านี่ไงอเมริกามีเรียบร้อยแล้วดังนั้นพูดตรงกับที่ผมบอกหลักฐานก็มีชัดเจนดังนั้นเขาถึงบอกว่าไอ้แท่งย้วยสีขาวเนี่ยมั่วนะครับมั่วหมดเลยนะครับนั่นแหละเอ่อเดี๋ยวขอเอาของนิดหนึ่ง ที่มีใครเคยเห็นไอ้น้ำหอมอันนี้ไหมชื่อ Vibrant Leather นะครับลองดูผมเอามาฉีดเล่นในห้องนะครับเพราะว่ามันราคาถูกมากเลยอันนี้ขวดหนึ่ง$30ก็คือประมาณสัก1,000นะเนี่ยมีราคาด้วย$29ก็คือ$30ต้องลองถามคนในนี้เผื่อว่าจะมีคนรู้จัก AFP ที่ไทยโทรหาผมใช่ครับนั่นแหละมิจฉาชีพ call center โทรมาป่วนทั้งวันไม่เป็นไรนะครับ อยู่สงบๆก็อย่าไปคุยกับเขาเนาะคือมิจฉาชีพเนี่ยมันก็มาในหลายรูปแบบเนาะบางทีก็มาในแบบคนที่เรารู้จักแล้วก็อาจจะทำให้เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับบอกว่าโอ๊ยคนนี้เป็นคนดังนะครับแล้วก็มีพื้นฐานที่ดีครอบครัวดีแต่เขามาหลอกเราอย่างงี้ก็มีนะครับใช่ไหมครับดังนั้นของผมเนี่ยผมจะมีข้ออย่างหนึ่งซึ่งบอกไว้เลยคือถ้าเกิดมีคนมายืมเงินผมเนี่ยแล้วผมคิดจะให้เงินยืมนะผมจะคิดเสมอในหัวเลยว่าเราให้ไปเลยไม่ทวงด้วย ไม่ทวงไม่เอาคืนเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าจะให้ยืมแล้วหวังว่าต้องเอาคืนเนี่ยแล้วมันไม่ได้คืนมันจะมีปัญหานะครับถ้ากะว่าจะให้ยืมแล้วต้องคืนแน่ๆในหัวผมจะบอกว่าผมต้องเขียนสัญญาร่างให้ชัดเจนมีนักกฎหมายคอยเซ็นกำกับอันเนี้ยถึงจะให้ยืมแต่ถ้าเกิดว่าผมแบบเฮ้ยไม่กะจะทำเขียนสัญญาอย่างงั้นนะแปลว่าผมจะให้ไปเลยโดยที่คุณจะคืนไม่คืนเรื่องของคุณแต่ถ้าเกิดคุณไม่คืนผมรู้แล้วว่าต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องคบกันแล้ว นะครับสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะลำบากยากเย็นขนาดไหนผมก็จะไม่ให้คุณนะครับก็จะคิดแบบนี้ดังนั้นในเรื่องของการยืมเงินของผมก็เลยไม่เคยมีปัญหาเลยบางคนเอาไปแล้วก็เอาไปเลยก็ช่างมันนะครับแต่ผมไม่เคยให้เงินก้อนใหญ่ๆกับใครนะเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราให้เงินก้อนใหญ่ไปแปลว่ามันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับแล้วส่วนคนที่บอกว่าเฮ้ยเอาเงินไปเปิดธุรกิจบ้านไม่มีงดเอาไปโปะหนี้อันนี้ฝันไปเถอะเราไม่ให้หรอกนะครับน้ำหอมของ Zara ใช่ครับ ตัวนี้มันกลิ่นเหมือน Creed Aventus นะครับกลิ่นคล้ายๆกันแล้วคือมันเป็นน้ำหอมราคาถูกที่ผมว่ามันดีด้วยนะอันหนึ่งขวดเนี่ยไม่รู้จะเห็นเปล่าตัวแก้วมันค่อนข้างจะหนาแล้วมันแข็งแรงแล้วไอ้ฝาฝาของมันเป็นแม่เหล็กด้วยอย่างเงี้ยซึ่งของราคาถูกที่มันมีฝาเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับหายากส่วนใหญ่จะเป็นแบบฝากิ๊กก๊อกอะไรเงี้ยที่มัน เดี๋ยวก็เสียใช่ไหมสเปรย์ก็ไม่ค่อยดีสเปรย์กดแล้วมันก็เด้งออกมาอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันสเปรย์ค่อนข้างใช้ได้เลยหอมดีผมก็เลยเอามาฉีดเล่นในห้องเพราะว่ามันไม่ได้แพงมากนะแล้วก็มีเอาไว้นั่งเล่นอืมคนที่มีไทรอยด์ต่ำตั้งแต่เด็กเกิดผลอะไรบ้างแตกต่างยังไงกับคนที่โตแล้วมีไทรอยด์ต่ำเหมือนกันนะครับคือถ้าไทรอยด์ต่ำมันต้องรักษาถ้าไม่รักษาเนี่ยนะครับคือไทรอยด์เนี่ยมันมีความสำคัญต่อการพัฒนาของสมองถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้รักษาไทรอยด์ต่ำเนี่ยเด็กมันก็จะเหลอเลยบางคนเกิดมาพร้อมกับการไม่มีต่อมไทรอยด์นะดังนั้นเนี่ยเรื่องไทรอยด์ในเด็กแรกคลอดจึงมีความสำคัญมากคือเขาก็ต้องดูเลยว่าแม่เนี่ยเป็นไทรอยด์ต่ำตอนแรกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าแม่เป็นไทรอยด์ต่ำแล้วไม่ได้รักษาลูกออกมาก็นะครับแล้วนอกเหนือจากแม่ถ้าไทรอยด์ปกติแล้วในช่วงที่ลูกคลอดออกมาเนี่ยก็จะมีการสกรีนดูว่าลูกมีไทรอยด์ต่ำหรือเปล่าเพราะถ้ามีก็ต้องให้ไทรอยด์เสริมไม่งั้นลูกก็เหมือนกันนะครับสมองไม่พัฒนานะครับ
โรคเนี่ยเราเคยได้ยินใช่ไหมครับเวลาที่เราเรียนตอนเด็กๆนะครับมันจะมีโรคหนึ่งชื่อ Cretinism นะครับโรคเนี่ยนะครับเด็กๆเราจะผมว่าได้เรียนกันแน่ๆนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่เคยดูแลเด็กก็จะรู้ว่าแบบตอนช่วงเด็กแรกคลอดเนี่ยจะมีการเจาะตรงส้นเท้าเด็กเอาเลือดไปตรวจหลายๆอย่างนะครับไทรอยด์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่อย่างอื่นผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาตรวจอะไรบ้างนะเพราะว่าไม่ได้อยู่เด็กมานานมากมายแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ Zara วันนั้นเจอที่ไทยลดเหลือ700กว่าบาทน้ำหอม Zara เนี่ยมันดีหลายอันนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปตามหาเท่าไรอันนี้ก็คือเราก็เอามาเล่นนะครับยืมเงินหน่อยเผื่อไม่เอาเงินคืนเสียดายด้วยครับไม่ให้หรอกครับเพราะมันต้องมีเหตุผลที่ผมเห็นด้วยกับมันถึงจะให้ยืมนะครับเคยมีคนขอยืมเงินแล้วไม่คืนแต่ทำใจไว้แล้วว่าจะไม่ได้คืนพอไม่ได้คืนเราก็ไม่ได้คุยกับคนที่มายืมเงินอีกเลยใช่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ฉีดในห้องแล้วกลิ่นอยู่นานไหม มันก็อยู่แค่วันเนี้ยมาไม่กี่ชั่วโมงนะครับเราก็จริงๆข้างหลังผมเนี่ยมันมีดอกไม้ตรงเนี้ยดอกไม้สีขาวผมก็จะพ่นไว้ตรงดอกไม้สีขาวให้มันฟุ้งๆออกมานิดหนึ่งก็จะหอมดี แต่ผมว่ากลิ่นตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะไปทางออกหวานๆสับปะรดมากกว่านะคือถ้า Creed Aventus เนี่ยมันจะมี2กลิ่นปนกันคือกลิ่นออกไปทางสับปะรดแล้วก็กลิ่นที่เป็นเหมือนควันหน่อย smoky หน่อยแล้วมันก็แล้วแต่ batch ด้วย batch บาง batch กลิ่นมันหวานบางอันกลิ่นเหมือนควันบางอันกลิ่นมันตรงกลางอะไรเงี้ยมันคือแล้วแต่ว่าเราจะซื้ออันไหนมานะถ้าเราซื้อไอ้เนี่ยมันแบบชัวร์สุดเพราะว่ามันเป็นน้ำหอมสังเคราะห์มันก็จะกลิ่นไปในทางเดียวไม่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่าง batch ต่อ batch นะครับซึ่งผมว่าดีนะ คือในเมื่อเราจะเอาให้มันเหมือนกันทุกครั้งทำไมเราต้องแบบดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีด้วยถูกไหมครับอืมไม่เข้าใจมิจฉาชีพที่เรียกร้องความสนใจประหลาดๆพอด่าไปก็นั่นแล้วคือเรื่องพวกนี้เขาก็จะด่ากันเนาะเป็นปกติในทาง social ก็จะมีหลายๆอย่างโผล่เข้ามานะขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนมานะครับหมอดูทักไว้ห้ามให้ใครยืมเงินเพราะฉะนั้นประกาศทั่วห้ามยืมทุกกรณีก็ดีครับคือถ้าเราจะให้เขาไปเราก็ถือว่าให้ผมก็ไม่ได้ถือว่าเฮ้ยเป็นการยืมแต่อย่างใดนะครับ ป้าที่เสียชีวิตในห้องสตรีมทุกข์ทรมานมากไหมครับไม่สำหรับผมไม่เพราะว่าในกรณีนี้ผมมั่นใจเลยว่าแกหมดสติก่อนถ้าคนเราหมดสติไปก่อนแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าทรมานนี่คือร้อนจนตายไอ้เนี่ยทรมานแน่นอนนะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าคนเราร้อนมากมันก็เดินออกมาจากห้องนั้นแล้วสิครับถูกไหมแล้วป้าก็เป็นคนแข็งแรงด้วยไม่น่าจะมีปัญหาถ้าออกกำลังกายทุกวันไปฟิตเนสทุกวันเนี่ยมันไม่มีทางที่อยู่ๆจะเดินออกมาไม่ได้หรอกครับนะ แล้วในห้องนั้นก็ไม่มีร่องรอยว่าล้มเลือดออกหรืออะไรแต่อย่างใดเราไม่เห็นนะครับเท่าที่รู้ก็คงจะอยู่ในท่านั่งซึ่งอันนั้นแปลว่าแกต้องหมดสติด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างนะดังนั้นตรงนี้ผมก็ไม่คิดว่าแกจะทรมานหรืออะไรนะอืม ผมก็เพิ่งทำคลิปลงไปวันนี้เองนะครับเพราะว่าพอดีเมื่อวานผมก็ดูข่าวมันมีอันนี้แต่จริงๆผมว่ามันไม่ใช่ห้องซาวนามันเป็นห้องสตรีมแหง่ๆเลยเพราะว่าก็ดูในข่าวมันมีคลิปวิดีโอที่มันมีควันออกมาจากห้องนั้นเยอะๆนะคือแล้วก็ผนังมันด้วยผนังห้องซาวนาจะเป็นไม้ใช่ไหมถ้าใครเคยไปซาวนาคงรู้ใช่ไหมมันจะไม่ใช่เป็นเป็นกระเบื้องเล็กๆอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่แล้วนั่นเป็นห้องสตรีมนะแล้วก็น่าจะเป็นอย่างงั้นแล้วอีกอย่างสตรีมอะมันมีปัญหาคืออย่างที่ผมพูดในคลิปอะคือพอไอน้ำมันขึ้นมาเยอะๆเรามองไม่เห็นคนในห้องหรอกครับโดยเฉพาะถ้านั่งอยู่ข้างหลังไม่มีทางเห็นเลยแล้วยิ่งไอ้ห้องสตรีมอันนั้นน่ะรู้สึกมันประตูทางเข้าเป็นแบบนี้แต่ทางที่นั่งอะมันอยู่ข้างๆนะครับดังนั้นถ้าเรานั่งข้างๆมองจากไอ้นี้เข้าไปไม่มีทางเห็นอะไรอยู่แล้วนะครับมันเลยต้องแบบมีคนไปคอยเช็กว่าใครเข้าใครออกอะไรยังไงนะครับนี่แหละให้คนยืมเงินตอนคืนส่งสลิปปลอมมาให้ปรากฏว่านั่นน่ะสินะครับ คือโดยทั่วไปถ้าเกิดยืมแล้วไม่คืนผมก็จะด่ามันนะเออเด็กๆก็เด็กๆมันเคยมีคนอ่าเป็นหัวโจกในโรงเรียนเก่าผมเนี่ยมันชอบมาไถตังค์ชอบขโมยอะไรเงี้ยบางทีว่าเฮ้ยเอามา500หน่อยเอามา100ซึ่งเยอะมากนะตอนสมัยนั้นน่ะ100 500นี่แบบมหาศาลแต่ผมก็ไม่ค่อยให้มันยืมอะนะครับคือเราก็ไม่ชอบนะแล้วพอไม่ชอบมันก็ชอบแกล้งเรานะบางทีก็มาแบบขโมยน้ำเรากินอะไรเงี้ยเราสมัยก่อนเวลาไปเข้าค่ายก็จะมีกระติกน้ำเย็นอันหนึ่ง ไปถึงแบบเฮ้ยทำไมน้ำมันหายไปวะนะครับเราก็รู้เลยมันไอ้นี่แน่ๆเลยตอนหลังผมก็เลยวางยามันนะครับคือใส่ยาถ่ายลงไปในน้ำเลยอะยาถ่ายแบบเต็มๆเลยแล้วก็วางไว้ในนั้นเป็นน้ำเย็นวางไว้เรารู้นี่ว่ามันมียาถ่าย
ใครก็มากินเดี๋ยวมันก็รู้เองนั่นแหละครับขี้แตกตลอดเวลาเลยก็เลยรู้เลยว่าอ๋อไอ้มึงคนนี้แหละนะปวดท้องท้องเสียขี้แตกแล้วแบบนะผมก็ฮาไปอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วไม่ใช่แค่ยาถ่ายอย่างเดียวที่ผมผสมเข้าไปในนั้นนะผมผสมไอ้นี่ Gentian Violet ที่มันเป็นสีม่วงๆอะเคยเด็กๆเคยโดนป้ายปากแล้วมันม่วงๆใช่ไหมเวลาเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยผมใส่เข้าไปในนั้นด้วย เป็นไงปากทั้งม่วงแล้วก็ขี้แตกด้วยก็เลยรู้เลยว่าไอ้คนเนี้ยแหละขโมยน้ำเรากินก็สมน้ำหน้ามันนะผมชอบแกล้งคนอย่างงี้แหละไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะต้องเอาให้สุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยนี้ก็คงจะต้องระวังแล้วบางคนใส่ไซยาไนด์เข้าไปตายไปเลยนะอันนี้คงแย่หน่อยไม่ได้นะครับลูกช้างว่าจะไปตามหาน้ำหอมรูปช้าง Pentagon Master Thompson ดีเลยครับหมั่นไส้ใครมากๆทำยังไงดีก็ไปแกล้งเขาสิครับนะแต่ถ้าเกิดแกล้งแพ้อันนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องกล้ำกลืนความพ่ายแพ้ของตัวเองลงไปนะครับเราจะแกล้งเขาไม่ได้นะ Zoologist คือ Rabbit Grinnell Gourmand อันนี้ยังไม่เคยไปดมเลยนะครับเลยไม่รู้เป็นยังไง Zoologist นี่มันมีคนชอบกลิ่นผึ้งนี่ใช่ไหมครับผึ้งนี่มันรู้สึกว่าหอมนะผมเคยดมอยู่ครั้งหนึ่งใช้ได้เหมือนกันมีคนมาขอยืมเงินตลอดอันนี้แสดงว่ารวยครับ ไม่มีกินไม่ให้ซื้อของให้ยืมเงินใช่ครับคือบางทีถ้าเกิดว่าเป็นhomeless ที่อเมริกาบางคนเขาจะขอตังค์ผมก็จะไปอยากได้ใช่ไหมก็ไปซื้อไก่ให้กินหรืออะไรเงี้ยนะครับแบบนั้นจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดคนไหนมันจะขอตังค์ให้ได้ก็ฝันไปเถอะเราไม่มีไม่ให้ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมี homeless บางคนแอดวานซ์กว่านั้นคือแบบเราไม่มีเศษตังค์ใช่ไหมมันบอกโอนให้ก็ได้ Venmo ให้ก็ได้เหรอฝันไปเถอะถ้าอย่างงั้นก็แปลว่าไม่ต้องโอนแล้วมีตังค์เรียบร้อยไปหาเอาเองแล้วกันนะครับนี่แหละ ก็ค่อนข้างจะมีอะไรแปลกๆเยอะที่อเมริกาอ่าอันนี้อะไรดื่มอะไรวันนี้ผมดื่มนมน้ำตาลครับนี่นมน้ำตาลเคยกินไหมนมน้ำตาลนะครับก็อร่อยดีนะครับนานๆกินทีเราก็ไม่ได้กินตลอดเวลาเท่าไรนะครับเคยแกล้งอะไรเพื่อนบ้างผมอะไม่ค่อยแกล้งจริงๆไม่เคยแกล้งอะไรเพื่อนยกเว้นเพื่อนคนไหนที่มันนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราแกล้งอย่างไอ้คนเนี้ยนะครับที่มันชอบไถตังค์เราก็แกล้งมันนะครับ หรือคนไหนที่มันชอบขโมยลอกการบ้านเราก็ไปแกล้งมันแกล้งเขียนการบ้านให้มันผิดๆอย่างเงี้ยเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวมันจะมาลอกใช่ไหมเราก็เขียนให้มันผิดๆไว้แล้วพอมันลอกเสร็จปุ๊บเราเอากลับบ้านเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนคำตอบหมดเลยนะครับแล้วก็แล้วมันก็มั่นใจมากเอาไปให้ครูดูปรากฏว่าผิดหมดเลยผมก็แบบอย่างฮาสมน้ำหน้านะมันชอบมาคือถ้าจะมาขอผมดีๆเนี่ยผมก็ให้อยู่หรอกแต่ถ้าแบบจะอยู่ๆหยิบแล้วเอาไปลอกเองเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะเราต้องแกล้งเสียหน่อยนะครับ หรือบางทีเราก็แต่ผมไม่ได้แกล้งธรรมดานะบางทีผมแกล้งหนักกว่านั้นก็คือมันลอกแล้วใช่ไหมแล้วเขาทำเสร็จพอครูในห้องครูประกาศว่าคนไหนที่ทำการบ้านเสร็จแล้วอะไรเงี้ยยกมือขึ้นแล้วมาตอบหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกให้ไอ้คนนี้ตอบหน่อยแล้วก็โอ้ไอ้เพื่อนคนนี้ปกติมันเป็นเด็กเกเรไงพอเป็นเด็กเกเรครูก็ไม่คิดว่ามันทำการบ้านได้ใช่ไหมทำไม่เสร็จใช่ไหมครับแต่มันก็มั่นใจมากมันยกมือบอกว่าเฮ้ยมันทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเออเราก็เชียร์ เฮ้ยเข้าไปเฮ้ยเก่งนี่ไปทำให้อาจารย์ดูบนกระดานหน่อยสิมันก็เอาหนังสือไอ้สมุดจดที่มันเขียนไปเนี่ยไปเขียนบนกระดานเขียนผิดหมดเลยนะครับเราก็แบบฮากันทั้งห้องนะตลกดีใจร้ายกับเพื่อนก็ไม่ได้ใจร้ายนะคนนี้มันมีปัญหามาเยอะเราก็ไม่ค่อยชอบมันเนาะอืมแต่จบมาก็โอเคกันนะคือเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ เวลาเพื่อนวัยเด็กเนี่ยมาเจอกันอีกทีหนึ่งถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ตอนโตมันก็โอเคกันอาจจะมีแบบกระทบกระทั่งบางเรื่องเราก็คุยกันไม่ได้เหมือนกันอย่างเช่นแบบสมมุติเพื่อนบางคนมันการเมืองจัดเงี้ยเราคุยกับการเมืองกับมันก็ไม่ได้นะคุยแล้วก็ไม่จบด้วยนะอันนี้เราก็เลิกนะเราก็ไม่ควรคุยกับมันนมกับน้ำตาลนี่เองใช่ชานม Gaga ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับเคยแต่เห็น Lady Gaga ใช่ไหมเขาก็จะกินอะไรสักอย่างอาจจะกินของแปลกๆก็ได้นะอืม กับเป็นคนที่คุยอยู่กับโกรธอยู่มานานขอให้เขามาช่วยเอารถไปส่งศูนย์ให้ปรากฏว่าแมวที่เพิ่งมาเกิดใหม่ในรถอายุราว3 เดือนวิ่งหนีออกมาจาก
ใต้รถทันนั่นสิครับไม่งั้นก็แย่เลย จริงๆเราก็ไม่ควรจะโกรธใครนานนะสมัยก่อนน่ะผมเคยคิดว่าถ้าเราโกรธใครสักคนแล้วเราจะแบบโกรธไปนานๆอะไรเงี้ยแต่เราลองคิดดูถ้าเราเป็นคนที่อีกคนหนึ่งเขาโกรธใช่ไหมแล้วเราไปคุยกับเขาเขาไม่ยอมคุยด้วยอะไรเงี้ยเขางอนอะไรตุ๊บป่องอะไรของเขาไม่รู้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขเนาะเราจะไปโกรธอย่างงั้นทำไมมันเสียเวลาชีวิตนะผมก็ไม่เคยโกรธใครนานยกเว้นว่าถ้าเฮ้ยมันทำอะไรไม่ดีจริงๆเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้รู้เรื่องตลอดรอดฝั่งด้วยนะบางทีเราไม่รู้ว่าบ้านเขามีปัญหาอะไรไหมข้างในเขาคิดอะไรอยู่หรือเขาเจออะไรมาบ้างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารีบไปด่วนตัดสินมันก็จะมีปัญหาเหมือนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยใน social ทั้งหมดเวลาที่เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาคนก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายไปคนหนึ่งด่าคนหนึ่งไปชมเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราเป็นคนอยู่นอกเหตุการณ์เราไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับเราด่าไปเราก็อาจจะหมาก็ได้นะใช่ไหมครับขอบคุณคุณ Chinicuteberry นะครับที่สนับสนุนมานะครับ แต่วันนี้เราคุยได้เฉพาะกรณีของเมมเบอร์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่เมมเบอร์เราอาจจะส่งข้อความมาไม่ได้นะครับยกเว้นว่าถ้าเราจะซัปพอร์ตมานะครับนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้มีเรื่องโรคประจำตัวอะไรบ้างที่อยากจะให้คุยลองบอกมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนั้นคือผมเนี่ยจะเป็นคุยก็ได้หมดทุกเรื่องเนาะแล้วแต่ว่าเจออะไรเคยตัดขาดจากใครสักคนไหมครับไม่เคยนะแล้วสุดท้ายก็ไม่สามารถคบเป็นเพื่อนได้ไม่เคยนะครับ ผมเคยติดโควิดหรือเปล่าไม่เคยเหมือนกันตอนพีผิวแห้งมากไม่รู้ว่าใกล้วัยทองหรือเปล่าก็ก็บอกยากเนาะอาจจะใกล้ก็ได้ไม่ใกล้ก็ได้บางทีมันก็เป็นเรื่องของการดื่มน้ำไม่เพียงพอการที่เราไม่มี Moisturizer ใช้อะไรเงี้ยนะครับก็แห้งแบบนั้นก็ได้ถึงว่าทำไมคำถามน้อยดีแล้วครับผมก็ไม่ได้ชอบคำถามที่แบบเยอะๆแล้วต้องมาตอบแบบโอ้โฮรัวขนาดนั้นนะครับนานๆทีเราก็เปลี่ยนสไตล์บ้างใช่ไหม งั้นวันนี้พวกคุณเนี่ยจะได้โอกาสนะถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไรที่มันลึกๆก็ถามมาวันนี้นะครับเพราะวันอื่นเนี่ยเนื่องจากคำถามเยอะเราจะไม่สามารถตอบลงรายละเอียดได้เยอะแยะนะครับอันนี้ก็อาจจะได้เรื่อยๆนะครับเราก็สบายๆหรือไม่ก็ลองถ้าในข่าวมีอะไรที่เป็นอะไรที่น่ารู้อะไรเงี้ยก็ลองถามมาก็ได้เดี๋ยวเราลองคุยดูนะครับ วิตามิน D3 รบกวนการนอนในช่วงเวลากลางคืนหรือเปล่า อันนี้ไม่รบกวนอะไรครับ สามารถที่จะกินได้ แต่ที่รบกวนก็คือแอลกอฮอล์เสียมากกว่านะแอลกอฮอล์บุหรี่กาแฟ Pre-workout อะไรพวกเนี้ยจะรบกวนนะครับบางคนน่ะเคยคิดบอกว่าเฮ้ยเราจะกินแอลกอฮอล์ตอนหลังมื้ออาหารเย็นเพื่อให้มันหลับสบายใช่ไหมเคยมีคนพูดอย่างงี้ไหมบอกว่าเฮ้ยกินสักแก้ว2แก้วกินไวน์กิน Brandy อะไรเงี้ยจะได้หลับสบายแต่ว่ามันคิดผิดแล้วล่ะครับมันเป็นการหลับที่ผิดปกตินะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนครึ่งแรกของการหลับเนี่ยจะเป็นครึ่งของการที่เราหลับลึก ครึ่งหลังของการนอนหลับเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราหลับตื้นแล้วก็มีการฝันเยอะนะครับในช่วงแรกเนี่ยเราจะมีสารชื่อว่า Adenosine เยอะมากเลยนะครับ Adenosine Phosphate เนี่ยมันจะเยอะมากแล้วสารตัวนี้มันทำให้เราง่วงนะครับเมื่อสารตัวนี้บวกกับsleep cycle หรือ circadian rhythm เนี่ยซึ่งมันจะมาออกแรงตรงนั้นทำให้เราหลับถ้าเราบวกแอลกอฮอล์เข้าไปอะสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นกับเราก็คือการหลับของเราในช่วงแรกที่บอกว่ามันจะลึกอะมันจะไม่ลึกมันหลับเร็วจริงเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์มันไปกดประสาทแต่มันจะหลับไม่ลึก นะครับแถมพอมันหลับไม่ลึกเนี่ยช่วงหลังของการนอนหลับนะครับมันมันจะไปรบกวนเรื่องของ REM sleep ของเราด้วย REM sleep จะเป็นช่วงที่เราฝันใช่ไหมถ้าเราไม่ฝันจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาเช่นความจำไม่ค่อยมีนะครับความจำไม่ค่อยดีระดับเทสโทสเตอโรนในผู้ชายเนี่ยจะต่ำลงถ้าเราเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะครับเราก็เรื่องอื่นๆก็เรื่องภูมิต้านทานนะครับที่มันจะมาพร้อมกับช่วง REM sleep ถ้าเกิดว่าเรานอนหลับไม่ดี REM sleep มีปัญหาก็จะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือถ้าเราไปกินวันศุกร์เมาเลยกะว่าวันเสาร์เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเรานอนยาวเลยถึงเช้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับในช่วงแรกเนี่ยหลับไม่ลึกแล้วมันจะตื่นบ่อยด้วยตื่นบ่อยเนี่ยคือจะเป็นตื่นแบบไม่ใช่ตื่นมารู้เรื่องนะมันจะตื่นแบบงัวเงียแล้วก็หลับต่อตื่นแล้วก็หลับต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันทำให้การนอนหลับของเรามันผิดเพี้ยนไปหมดนะครับช่วงหลังแอลกอฮอล์จะกด REM sleep ทำให้เราไม่ค่อยฝันในตอนแรกแต่พอแอลกอฮอล์มันเริ่มหมดฤทธิ์นะครับ
ช่วงหลังที่เราต้องพยายามนอนให้มันยาวขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ครึ่งที่เรานอนมาเนี่ยเรานอนได้ไม่เต็มที่เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์มันทำให้เราตื่นอยู่เรื่อยๆเราจะไม่รู้ตัวแต่ว่าเราก็จะง่วงต่อนะครับทำให้ไอ้คืนต่อไปเนี่ยเอ๊ยคืนเดียวกันเนี่ยตอนเช้าที่เราจะนอนให้มันยาวอย่างเช่นปกติเราตื่น6โมงเราอยากจะไปตื่น10โมงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ช่วงเวลานั้นน่ะเราจะมีภาวะหนึ่งเรียกว่า REM rebound คือจะฝันแหลกเลยฝันประหลาดฝันจนจำได้ฝันจนรู้สึกมันบางคนก็เหนื่อยไปเลยก็ได้นะครับแล้วนอกเหนือจากนี้คือไอ้แอลกอฮอล์อะมันเป็นการกดระบบประสาทไม่พอมันยังกดกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อในการหายใจของเราเนี่ยมันอ่อนแรงลงดังนั้นในคนที่กินเหล้าพวกนี้เข้าไปนะนอกเหนือจากมีพวกนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยบางคนมีนอนกรนบางคนที่มีปัญหาจะหยุดหายใจในขณะหลับอยู่แล้วมันจะหยุดไปเลย นะครับแล้วจะเป็นมากขึ้นในตอนนั้นทำให้ตื่นมาบางคนยิ่งปวดหัวมีอาการ Hangover มากกว่าเดิมอีกต่างหากดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยคือแอลกอฮอล์เพื่อที่จะให้นอนหลับเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับมันจะมีปัญหาพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับอืมน้ำหอมปลอมมีสารประหลอดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่มันไม่น่ามีนะคือมันน่าจะเป็นน้ำหอมที่ผสมมาจากอะไรสักอย่างแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปเยอะๆเพราะว่ามันราคาถูกนะครับคุยเรื่องไวน์ทองอยากรู้เรื่องไหนของไวน์ทองเหรอครับ คือวัยทองมันก็เป็นวัยที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถสร้างฮอร์โมนจากรังไข่ได้อามันก็จะเริ่มขาดเอสโตรเจนขาดโปรเจสเตอโรนนะครับพอเราขาดพวกนี้ปุ๊บคือฮอร์โมนเพศหญิงเรามันหายไปอะนะครับพอเราหายไปเสร็จปุ๊บก็จะเกิดอาการต่างๆนานาตามมาเลยนะประจำเดือนก็ตอนแรกก็จะเริ่มมาไม่ปกติแล้วเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็ไม่ขาดนะครับแล้วก็มันจะเริ่มค่อยๆหายไปเรื่อยจนหายไปเลยนะ ช่วงนี้ก็จะมีอาการขาดฮอร์โมนก็จะมีอาการหงุดหงิดใช่ไหมหงุดหงิดหัวร้อนง่ายนะครับรำคาญง่ายแล้วบางคนก็นอนไม่หลับนอนคืนก็เหงื่อออกอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่คนจะไม่เหมือนกันพอขาดฮอร์โมนมากๆก็จะมีปัญหาอื่นเช่นเราก็จะเริ่มมาแล้วมีความดันสูงมีโรคหัวใจมีเบาหวานมีไขมันผิดปกติมีน้ำหนักที่เกินแล้วก็บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนซึ่งในผู้หญิงเนี่ยเมื่อหมดประจำเดือนแล้วจะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนค่อนข้างง่ายนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีการตรวจดูว่ามีปัญหากระดูกหรือเปล่านะครับนี่แหละแล้วบางทีพอมันหงุดหงิดแล้วมันก็จะไม่ใช่แค่รำคาญของเราคนเดียวนะแต่ไอ้คนรอบข้างเราก็รำคาญเราด้วยเพราะไอ้นี่ทำไมอยู่ๆมันโมโหอะไรมาจากไหนพูดนิดหนึ่งก็ปี๊ดนะครับเดี๋ยวก็หงุดหงิดคุยด้วยก็ไม่รู้เรื่องนะครับดูเหมือนคนไม่มีเหตุผลไปในตัวดังนั้นถ้าพวกนี้จริงๆ ไปรักษาด้วยฮอร์โมนเนี่ยมันจะช่วยได้ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มียาตัวอื่นๆเช่นVenlafaxine พวกเนี้ยนะครับมันก็อาจจะช่วยทำให้เราลดอาการพวกนี้ได้นะครับอืมเจอแมวตายยังรับไม่ค่อยได้เลยก็นั่นสิครับเคยโดนอาการ panic ทำให้เกิดความปวดแบบปอนขึ้นมาไปถึงโรงพยาบาลแล้วเขาก็ตรวจไม่เจออะไรรักษา panic แล้วก็ไม่เจออีกเลยอาการปวดแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเอ่อ มันมีหลายอย่างเนาะจริงๆบางทีเราเรียกมันว่า conversion disorder ก็ได้หรือว่าศัพท์เดี๋ยวนี้มันจะเรียกว่า functional neurological disorder functional แปลว่าจริงๆไม่มีรอยโรคที่เป็นนะครับแต่มันมีอาการแสดงออกมาซึ่งเอาจริงๆอะถามว่ามันมีรอยโรคไหมผมว่าน่าจะมีนะครับน่าจะมีปัญหาที่อะไรสักอย่างในสมองทำให้เรารู้สึกไปแบบนั้นจริงๆแล้วถ้าเราไปแก้ที่สารเคมีที่มันผิดปกติอาการพวกนั้นก็จะหายไปนะครับ มีข่าวเรื่องน้องการ์ตูนนี่ไม่ได้ดูเลยครับที่โดนรถชนแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงตอนนี้มีข่าวว่าน้องตอนนอนไอซียูแล้วอยู่ในห้องปลอดเชื้อห้ามคนเยี่ยมและเห็นว่ามีการติดเชื้อที่ปอดหลังออกโรงพยาบาลควรดูแลอืมถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างงี้แหละติดเชื้อไปเรื่อยๆตลอดชีวิตจนกระทั่งเสียนะครับทางใดทางหนึ่งนี่แหละอาจจะเป็นแผลกดทับก็ได้ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนื่องจากการปัสสาวะของ คนเหล่านี้เนี่ยก็จะผิดปกติเพราะว่าบางคนปัสสาวะไม่ออกต้องสวนอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนปัสสาวะแล้วมันราดออกมาเลยก็จะทำให้ติดเชื้อโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยมันก็สามารถเข้าไปทางช่องคลอดได้นะครับช่องคลอดแล้วก็มีเชื้อมันเข้าทางเดินปัสสาวะก็เข้าไปสู่กระเพาะปัสสาวะไปที่ไตแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือถ้ากินแล้วมันสำลักลงไปในปอดก็จะติดเชื้อในปอดได้และไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นซ้ำเป็นซากอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่มีวิธีที่ทำให้มันหายไปไหนนะจะเป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้วอย่างเงี้ยเรื่อยๆดังนั้นถ้าเราจะดูแลคนเหล่านี้แล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบ100%เต็มคือไม่สามารถที่จะทำกายภาพให้กลับมาเคลื่อนไหวได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอย่างหนึ่งถ้าต้องการให้เขาอยู่กับเรานะเราต้องไม่ให้เขานอนราบเด็ดขาดเราต้องให้นอนเนี่ย
ศีรษะสูงขึ้นมาอย่างน้อย30องศานะครับตลอดเวลาด้วยไม่มีการนอนราบลงไปกว่านั้นเพราะไม่ฉะนั้นโอกาสที่จะสำลักเนี่ยสูงมากนะครับสูงมากๆเลยนะสำลักเนี่ยอาจจะสำลักแบบเฮ้ยสำลักเข้าไปปุ๊บแล้วไอออกมาก็ได้หรือบางคนสำลักแล้วมันไม่ไออันเนี้ยยิ่งแย่ใหญ่เพราะว่าพอเราไม่ไอปุ๊บมันก็ค้างอยู่ในปอดแล้วก็เกิดการติดเชื้อตามมานะครับ ต้องอย่าให้มีท้องผูกเพราะว่าลองคิดดูลำไส้พวกนี้ถ้ามีอุจจาระเยอะๆมันดันขึ้นมาข้างบนใช่ไหมดันแล้วมันไปไหนอะถ้าเรากินอะไรเข้าไปสะสมแล้วมันออกไปข้างล่างไม่ได้มันก็ต้องกระเด้งขึ้นมาข้างบนเราก็อ้วกออกมาหรือบางทีก็ลงไปในปอดเราก็ติดเชื้ออยู่ดีนะครับท้องผูกมากๆบางคนก็ลำไส้มันทะลุได้นะครับแล้วคนพวกนี้เนี่ยการที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยก็จะยิ่งท้องผูกใหญ่เพราะว่าปกติลำไส้ของเราเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวได้ถ้าเราเคลื่อนไหวถ้าเราอยู่นิ่งๆมันก็ไม่เคลื่อนไหว ดังนั้นคนพวกนี้อาจจะต้องใช้ยาถ่ายด้วยนะครับใช้เป็นประจำด้วยบางคนจะบอกเฮ้ยกลัวยาถ่ายกินไปแล้วติดอะไรหรือเปล่าไม่ต้องไอ้กรณีแบบเนี้ยต้องกินทุกวันไม่กินเนี่ยได้มีปัญหาแน่นอนแล้วก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้งที่มีการถ่ายทั้งปัสสาวะอุจจาระไม่งั้นเราก็นั่งแช่นานๆเดี๋ยวก็ได้ติดเชื้อนะครับหรือว่ามีแผลกดทับก็ต้องหัดพลิกตัวอันนี้ต้องทำแน่ๆอยู่แล้วอันนี้เป็นการดูแลทางด้านร่างกายนะครับ หรือบางคนกินอาหารเองได้ก็ดีแต่ต้องให้เคี้ยวช้าๆแล้วค่อยๆกลืนเสร็จแล้วก็ต้องให้มันนั่งขึ้นมาได้ถ้าเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากลืนอาหารเองไม่ได้ต้องให้อาหารทางสายยางอย่างเงี้ยก็ก็อย่าให้ทีเดียวเยอะๆนะครับต้องดูว่าท้องเขาอืดอะไรหรือเปล่าถ้าท้องอืดต้องหยุดให้ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะสำลักได้นะครับ อันนี้ดูแลทางด้านร่างกายแล้วก็ต้องดูแลทางด้านจิตใจด้วยเพราะว่าคนเหล่าเนี้ยแน่นอนว่าเขาเคยทำอะไรได้มาก่อนแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องพยายามให้เขาไปเจอกับธรรมชาติเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พาไปข้างนอกบ้างพาไปเจอต้นไม้นะถ้าเรามีสัตว์เนี่ยดีเลยเอาสัตว์เอาหมาให้เล่นด้วยอย่างเงี้ยอย่างน้อยจะดูแลจิตใจของเด็กพวกนี้ได้ค่อนข้างจะดีนะครับการที่เขานั่งอยู่ในห้องดู iPad ดูทีวีไปเรื่อยๆไอ้เนี้ยไม่ได้นะครับมันจะมีแต่ปัญหาจะแย่เลยแหละนะครับแล้วก็ต้องพามีคนคุยมีอะไรอย่างเงี้ยให้มีช่องทางให้เขาได้สนทนากับใครบ้างที่ไม่ใช่คนในครอบครัวอย่างเดียวมี social มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะสามารถที่จะมีชีวิตที่มีความหมายได้นะครับอย่างน้อยนะอันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับขอบคุณคุณ Pocket นะครับรู้ชื่อโรคทันทีสงสัยมาหลายปีตอนนี้ก็เป็นไงล่ะครับบอกแล้วช่องเราเนี่ยรู้เยอะนะ ช่องเราเนี่ยรู้เยอะๆแล้วก็ผมจะพยายามเอาความรู้ที่มันลึกระดับที่เราเรียนกันในทางการแพทย์มาให้พวกคุณรู้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราไปหาหมอเขาก็อาจจะบอกเราไม่เยอะเพราะว่าเขาไม่มีเวลาบอกเราอย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีเราไปหาแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกันแน่นะก็เราจะให้รู้ไปเลยนะครับส่วนจำได้ไม่ได้อันนี้แล้วแต่คนแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถจำได้ก็ดีนะครับ วันที่นอนน้อยตื่นเช้ามามีถุงใต้ตาเกิดจากอะไรเอ่ออันเนี้ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่ไอ้เส้นเลือดดำตรงเนี้ยมันขยายนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าทำไมมันถึงขยายมันมีกลไกอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งต้องไปถามหมอตานะครับเออขยายอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นภูมิแพ้มันจะยิ่งเป็นใหญ่เลยเพราะว่าภูมิแพ้เนี่ยมันทำให้เส้นเลือดตรงนี้มันคั่งมันก็เลยจะยิ่งดำยิ่งป่องแล้วก็ตาก็ยิ่งบวมนะครับ แล้วคุณรู้อะไรไหมครับถ้านอนน้อยเนี่ยภูมิแพ้กำเริบนะผมเคยสอนไปแล้วถ้านอนน้อยนอนไม่พอนานๆน่ะร่างกายเราจะเปลี่ยนภูมิคุ้มกันของเรานะครับอ่ามันจะมี T cell ของเราเนี่ยหลักๆมันจะมี2ด้าน T helper 1กับ T helper 2ถ้า T helper 1เนี่ยจะเป็นภูมิต้านทานที่เราอยากจะให้มันมีเพราะว่ามันจะต่อต้านไวรัสต่อต้านมะเร็งแต่ T helper 2เนี่ยเราไม่ชอบขี้หน้ามันเลยเพราะว่ามันจะทำให้เรามีอาการภูมิแพ้ ถ้าเกิดคนเรานอนน้อยเนี่ยมันจะshift ไปเป็น T helper 2ทำให้เรามีอาการภูมิแพ้แล้วคุณคิดดูถ้ามีภูมิแพ้จากการนอนน้อยมันทำให้เส้นเลือดคั่งมันก็ยิ่งบวมแล้วการนอนน้อยของเราอยู่แล้วมันบวมจากอีกเหตุหนึ่งอยู่แล้วถ้าบวม2บวมเจอกันก็กลายเป็นบวมตุ๋ยเลยนะครับตาก็จะมีรอยดำๆเหมือนหมีแพนด้าเนาะแต่หมีแพนด้าไม่ได้นอนน้อยนะมันนอนเยอะนะครับบางทีนอนมากไปด้วยนอนแล้วก็กินแล้วก็นอนน่าจะสบายอยู่นะครับ หนังสือที่เคยมาเปิดสุ่มเปิดเล่นตอนนี้มีหรือเปล่าไม่ได้มีนะครับไม่ได้เอาไอ้การ์ดสุ่มนั้นมาที่นี่ทำกับข้าวแล้วประหยัดไม่เปิดเครื่องดูดอากาศปล่อยให้ควันปรุงอาหารเวียนในบ้านทำเป็นมะเร็งปอดจริงครับจริงควันทุกควันเนี่ยมีปัญหาหมดวิตามินดีทานสัปดาห์ละครั้งละ20,000เฉลี่ยแล้ววันละ28-57ถือว่าเยอะไปไหมไม่ถือว่าเยอะไปครับถือว่ากำลังโอเคอยู่นะครับ
แต่โดยทั่วไปเราจะให้แบบกินอาทิตย์ละครั้งก็ต่อเมื่อคนที่เขามีขาดวิตามินดีมากๆนะพวกนั้นจะให้50,000 International Unit เลยนะเราไม่ให้แค่20,000นะครับเราให้50,000เลยถ้าเกิดว่าขาดกลางๆก็อาจจะแบบอยากกินแค่อาทิตย์ละครั้งไม่อยากกินทุกวันก็20,000ก็ได้นะดื่มแอลกอฮอล์เนาะนอนไม่หลับปวดหัวอ้วกก็เป็นอย่างงั้นแหละนะครับตอนนี้นอนฟังหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวสักตี4ก็จะตื่นมาแล้วนี่ครับใช่ไหมครับ เวลาร้อนเหงื่อออกมาเยอะๆผิดปกติอะไรหรือเปล่าไม่ผิดปกติครับร่างกายต้องการระบายความร้อนเท่านั้นเองผู้หญิงถ้ายกเว้นหนักมีปัญหามดลูกไหมตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณไม่มีอาการเบ่งเนี่ยมันจะไม่มีปัญหามดลูกเด็ดขาดนะครับปัญหามดลูกเนี่ยมันจะเกิดมดลูกหย่อนเกิดจากการเบ่งหรือแรงอัดในช่องท้องโดยเฉพาะคนที่แบบยกหนักๆแล้วจะแบบฮึบอย่างเงี้ยได้มีปัญหาอุ้งเชิงกรานหย่อนได้ง่ายๆแล้วก็บางคนมดลูกปลิ้นออกมาเลยนะครับอุ้งเชิงกรานหย่อนเนี่ยมันมีไหนๆพูดเรื่องนี้แล้ว อุ้งเชิงกรานหย่อนเนี่ยมันมีทั้งหมด4สเตจ1ไปจน4นี่คือรุนแรงที่สุดนะครับ1เนี่ยคือมันตัวมดลูกเนี่ยมันเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่งแต่มันก็เลื่อนกลับไปได้นะครับ2แล้วมันก็เลื่อนไกลออกมาเรื่อยๆ4เนี่ยมันอาจจะหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะออกมาข้างนอกอวัยวะเพศเราให้เห็นเป็นทั้งก้อนเลยอย่างงั้นนะดูน่ากลัวมากมันเป็นแบบนั้นได้เลยนะครับการที่มีอาการเริ่มต้นเนี่ยบางคนจะมีอาการแบบเฮ้ยฉี่ไม่ออกบางคนก็ต้องฉี่บ่อยหรือบางทีฉี่ไปสักพักแล้วฉี่มันหยุดเฉยนะครับ หรือบางคนก็ท้องผูกด้วยเพราะมันไปกดโดนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่มันเลื่อนออกมาเนี่ยครับบางคนก็เจ็บหน่วงท้องน้อยโดยหาเหตุผลไม่ได้นะครับนี่แหละมันก็จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เคยคลอดลูกมาก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราคลอดลูกเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับทำให้อุ้งเชิงกรานของเราทั้งหมดเนี่ยแทนที่มันจะแน่นๆเนี่ยมันจะรีแลกซ์ออกกล้ามเนื้อก็รีแลกซ์นะครับแล้วถ้าใครเรียนแพทย์เนี่ยไอ้กระดูกเชิงกรานของเรานะครับด้านหน้าตรงหัวเหน่าเนี่ยมันจะเป็นกระดูก2อันประกบกันอย่างงี้แล้วตรงกลางมันจะเหมือนมีช่องว่างอันหนึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะจะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอยู่อันหนึ่งเวลาที่เราตั้งครรภ์เนี่ยจะมีฮอร์โมนชื่อ Relaxin ทำให้ตรงเนี้ยมันแยกออกจากกันได้นิดหนึ่งไม่ใช่แยกหลุดออกมาเลยนะแยกนิดหนึ่งแล้วก็ทำให้เด็กอยู่ในนั้นได้ท้องเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นได้แต่ว่าพอท้องหลายๆท้องเข้าเนี่ยไอ้ Relaxin มันทำงานนานๆเกินมันไม่ได้มันแยกแล้วมันไม่กลับเข้าไปแล้วอะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ แล้วก็ร่วมกับอุ้งเชิงกรานของเราก็จะอ่อนแอลงดังนั้นคนพวกเนี้ยก็จะมีโอกาสที่มดลูกมันจะหย่อนออกมาได้ง่ายนะครับอุ้งเชิงกรานเราเนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างล่างหุ้มมาอย่างเงี้ยนะครับมดลูกเรานั่งอยู่ข้างบนถ้าเกิดว่ามันหย่อนมันป้อแป้อย่างเงี้ยมันก็มดลูกก็เลื่อนลงมาข้างล่างได้นะครับวิธีป้องกันก็คืออย่าให้มีแรงดันในท้องเยอะนะครับเช่นคนไหนที่ชอบเบ่งไม่ได้แล้วเบ่งไม่ว่าจะเป็นเบ่งตอนออกกำลังกายหรือเบ่งตอนแบบท้องผูกอย่างเงี้ย นะครับท้องผูกบ่อยๆเดี๋ยวก็มดลูกปลิ้นได้นะครับก็ต้องระวังดีๆนะแล้วนอกเหนือจากนั้นคือการทำ Kegel exercise คือการขมิบนะครับช่องคลอดขมิบก้นเนี่ยถ้าเป็นในทางการแพทย์เราจะบอกว่าการทำขมิบเนี่ยมันจะเป็นการออกกำลังกายอันหนึ่งที่กล้ามเนื้อเรียกว่า pubococcygeus muscle นะครับ pubo ก็คือ pubic คือตัวหัวเหน่า coccygeus ก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่เอาไปเชื่อมอยู่ตรงก้นกบเราก้นกบเราเรียกว่า coccyx นะครับอาถ้าไม่เคยรู้จักกล้ามนี้มาก่อนนี้ก็ลองไปหาดูก็ได้ว่ากล้ามเนื้อนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ บางคนถามว่า Kegel แล้วมันทำยังไงอะต้องทำบ่อยแค่ไหนคือจริงๆอะวันหนึ่งต้องทำเป็น100ครั้งนะครับคือการขมิบไม่ใช่ว่าขมิบเฉยๆนะขมิบแล้วเกร็งค้างไว้งั้นนับ1-5แล้วค่อยปล่อยนะครับหรือถ้านานกว่านั้นได้ก็ทำนะครับไม่ใช่ขมิบแล้วปล่อยขมิบแล้วปล่อยอันเนี้ยไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมานะครับมันก็เหมือนเวลายกเวตอะเราไม่แบบยกระหว่างเรายกแล้วต้องค้างแป๊บหนึ่งค่อยๆปล่อยแล้วก็ยกขึ้นมาเร็วค่อยๆปล่อยอาการทำ Kegel ก็เหมือนกันนะครับทำแบบนั้นเลย ปกติปรี๊ดง่ายใจร้อนเดินเร็วทำอะไรเร็วพอวัยทองเป็นตรงข้ามใจเย็นทำทุกอย่างช้าเดินช้าใช่ไหมไม่จำเป็นนะครับคืออันนี้อาจจะมีได้นะแต่มันอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรประหลาดอย่างหนึ่งผู้หญิงตอนแรกเนี่ยมักจะเป็นคนที่ใจเย็นมากกว่าผู้ชายโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยเพราะว่าบางคนมันไม่เป็นตามแบบนี้แต่พอหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยผู้หญิงจะแบบปี๊ดง่าย ส่วนผู้ชายตอนแรกเนี่ยมันจะอารมณ์ร้อนมากเลย มีอะไรขับรถปาดหน้าข้าพเจ้าก็ไล่บี้มาเลยนะครับ แต่พอแก่แล้วอะมันจะเย็นลง มันตรงข้ามกับผู้หญิงเลย อันเนี้ยแปลกดีนะครับ แต่ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนนะเพียงแค่โดยส่วนรวมมักจะเป็นแบบนั้นนะครับ เ
เพื่อนและหลานที่ Coffee Bean by ดาวไอคอนสยามอยู่วิววิววัววิววัววิวัวชั้น iPhone 1สุดยอดมากก็ดีแล้วครับวิวัววิวัวตรงนั้นมันมีวัวด้วยเหรอครับไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีก็ได้เนาะหนูก็อยากเจอผีถ้าผีมีจริงแสดงว่าชีวิตหลังเสียชีวิตไปแล้วน่าจะเป็นเรื่องจริงหนูได้พยายามทำดีไว้จะไปใช้ตอนเกษียณจากโลกนี้ไปอืมก็ดีครับ ถ้าเราทำดีไว้ก็เป็นสิ่งที่มันดี ดีต่อตนเองแล้วก็ดีต่อคนรอบข้างใช่ไหมครับเคสน้องการ์ตูนนี่หนักมาก ดูแล้วยังไม่น่าคืนสภาพไม่รู้ว่าจริงๆควรยื้อต่อไปหรือเปล่าติดเตียงมา10กว่าปีโอ้ถ้า10กว่าปีแล้วผมมองว่าถ้าเป็นผมนะผมไม่ยื้อแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าบางทีเขาผูกพันกับใครมากๆนะครับตัวน้องเขาเองเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าอ่าทางครอบครัวก็ไม่อยากจะปล่อยอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าอย่างงี้คือขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเป็นหลักเลยถ้าเวลาผมรักษาเคสพวกนี้นะผมจะมองเจ้าตัวเป็นหลักว่าเขาทรมานไหม ชีวิตเขามีคุณค่าคุณภาพแค่ไหนในแต่ละวันเขาทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเขาแบบเฮ้ยมีชีวิตดีเคลื่อนไหวไม่ได้ก็รู้สึกว่าดีอยู่ดีนะครับเพราะว่าอยู่ไปเขาก็ดูเหมือนเอ่อมีชีวิตที่เขาต้องการเขายอมรับแบบนั้นได้อย่างเงี้ยผมจะช่วยอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาเริ่มรู้สึกว่าซึมเศร้าไม่พูดไม่จาไม่อยากทำอะไรเลยนะครับรู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกว่า เราต้องมาคุยกับพ่อแม่หรือคนดูแลแล้วว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะมันเป็นการทำร้ายเขานะแล้วจริงๆเป็นการทรมานคนคนหนึ่งนะครับไม่ให้ได้ไปผุดได้ไปเกิดพูดงั้นเลยนะครับเหมือนเวลาที่เราเป็นผู้ดูแลนักโทษแล้วเราไม่ยอมให้เขาตายสักทีอะเราอยากให้เขาทรมานไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะครับพูดให้มันดูน่ากลัวหน่อยนะบางทีถ้าพ่อแม่เขามาฟังผมพูดอาจจะบอกว่าไอ้นี่หมอบ้าหรือเปล่าปกติหมอต้องมีจรรยาบรรณในการรักษาคนไข้สินี่คือจรรยาบรรณของผมนะ ถ้าเกิดผมมีจรรยาบรรณผมจะดูแลที่คนไข้เป็นหลักไม่ได้ดูที่พ่อแม่หรือคนรอบข้างเป็นหลักนะครับถ้าเจ้าตัวทรมานผมจะช่วยเขาไม่ใช่ช่วยให้พ่อแม่สบายใจแต่เจ้าตัวต้องทุกข์ทรมานบนความสบายใจของพ่อแม่อันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะแต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือเจ้าตัวเนี่ยที่เป็นคนไข้ไม่รู้เรื่องแล้วคือสมองเขาไม่ตอบสนองบางทีเราก็หืออือบางทีมีน้ำตาไหลมานิดหนึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาร้องไห้ได้หรือเปล่าแต่จริงๆพวกนี้ไม่ใช่อะมันเป็น reflex นะครับ ถ้าเป็นกรณีพวกเนี้ยผมก็จะดูเหมือนกันว่าผมอาจจะไม่ได้ช่วยเต็มขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรให้เขาดีขึ้นเลยสุดท้ายเขาก็ต้องไปอยู่ในสภาพนี้นะครับแล้วส่วนใหญ่แล้วนะเวลาเป็นอะไรมาหนักๆทีหนึ่งแล้วเนี่ยหลังจากรักษาหายมันจะแย่ลงกว่าเดิมอีกมันจะไม่กลับไปเท่าเดิมแล้วดังนั้นทุกครั้งที่ป่วยจะแย่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับแล้วเราก็จะเหมือนเป็นซากอันหนึ่งอะที่เราพยายามยื้อไว้ให้อยู่กับเรานานที่สุดอะอันเนี้ย ผมมองว่ามันไม่ได้นะครับมันเคยมีเคสอย่างนี้จริงสามีไม่ยอมปล่อยภรรยาไปแล้วก็รักษาในไอซียูจนกระทั่งแบบพยาบาลไปเจาะเลือดก็แบบมันเจาะไม่ได้แล้วอะหรือบางทีเขามีแผลหนึ่งมันก็ไม่หายเหมือนข้างในมันเละไปหมดแล้วอะแล้วสามีก็ยังจะเลี้ยงไว้อย่างเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเคสอย่างนั้นผมถ้าอยู่อเมริกานะเราก็มีการเรียกประชุมหน่วยจริยธรรมกับหมอ2คนแล้วเราก็เซ็นว่าเราไม่รักษาแล้วจบเลย เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ ถ้าจะฟ้องร้องตามสบายนะครับ เพราะว่าทีมกฎหมายทีมอ่าทีมจริยธรรมแล้วก็ทีมแพทย์เราเห็นพ้องต้องกันว่าการยื้อต่อไปเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคนไข้เป็นการทรมานคนไข้แล้วไม่ใช่แค่นั้นมันยังเปลืองทรัพยากรที่เราต้องลงทุนไปกับคนที่เป็นอยู่ตรงนั้นน่ะทำให้เขาแย่ลงเจ็บปวดทรมานแถมไม่ได้อะไรขึ้นมาเราก็จะไม่รักษาให้นะครับ แต่เมืองไทยยังไม่ค่อยมีแบบนี้เท่าไรนะ โดยเฉพาะในเคส VVIP พวกเนี้ยเขาจะชอบแบบเฮ้ยยื้อไว้นานๆเลยนะพ่อฉันแบบอยู่ไปได้นานๆแต่ว่าก็เนาะทรมานแล้วหลายครั้งมักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลคนไข้นะเราจะเรียกว่ากลุ่มอาการกตัญญูเฉียบพลันญาติที่ไหนไม่รู้ที่อยู่ๆไม่เคยเจออยู่ๆโผล่มาเฉยเลยบอกว่ายื้อเอาการรักษาที่ดีที่สุดโดยเฉพาะถ้าเกิดคนนั้นรวยมากนะ ยิ่งมาจากไหนไม่รู้ญาติคนนั้นโผล่คนนี้โผล่มาแบบต้องดีที่สุดต้องไปส่งไปรักษาอเมริกาไปที่โน่นที่นี่เอาหมอที่เก่งที่สุดมาดูเอาอาจารย์มาดูเนาะนี่แหละคือเรารู้เลยว่าคนไหนมีผลประโยชน์มันก็จะมาเอาตอนนั้นน่ะแหละครับนะอันนี้อะไรลุงที่ออกจากไอซียูมาอยู่บ้านต้องต้องคิดเตรียมเรื่องเครื่องช่วยหายใจขณะและให้ออกซิเจนที่บ้านได้แล้วนะระหว่าง CPAP BiPAP High Flow เราต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างประกอบการเลือกร่วมกับการใช้ออกซิเจน
ต้องดูที่คุณหมอว่าเขาต้องการให้ใช้อะไรอันนี้อันดับแรกเลยหมอเขาต้องการให้ใช้อะไรกันแน่นะครับถามเขาเลยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนไม่ต้องใช้ออกซิเจนเลยก็ได้อย่างงั้นน่ะเราก็ไม่ต้องซื้อถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคนไหนต้องใช้ออกซิเจนเราก็ต้องดูว่าต้องใช้เท่าไรใช่ไหมบางคนแบบ2ลิตรก็พองั้นก็ไม่ต้อง High flow นะครับแต่ถ้าต้อง High flow มันก็ต้อง High flow ใช่ไหมครับบางคนแบบ BiPAP ต้องใช้ BiPAP ไหมต้องใช้เราก็จัดการ BiPAP บางคนไม่ต้องใช้เลยก็ไม่ต้องซื้อนะครับดังนั้นอันเนี้ยต้องถามคุณหมอเขาก่อนว่ากรณีของคนไข้เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างนะครับในการดูแลอืมยินดีต้อนรับคุณ Billy Bilibee นะครับชื่อแปลกดีนะครับไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันหรือเหมือนในการ์ตูนอ่าการ์ตูน Dragon Ball ตัวหนึ่งหรือเปล่าที่มันมีตัวหนึ่งชื่อพ่อมด Babidi อะไรเงี้ยอาจจะเป็นญาติกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะ วันนี้ไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์นะครับสามารถสอบถามมาได้นะครับเราจะตอบให้ยาวนิดหนึ่งนะครับได้รับยาภายหลังผ่าตัดเส้นเลือดขอดมาได้2อาทิตย์มีบวมแดงที่ขาด้านในหมอให้ยา Prednisolone 5 มิลลิกรัม Essin อันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันว่าชื่อยาตัวนี้คืออะไรต้องไปค้นหน่อยเนื่องจากมีภาวะโรคกระเพาะจึงได้ Omeprazole มาหลังมีแสบท้องนิดๆควรแก้ไขต้องหาคำว่า Essin นี่มันยาอะไรแน่ผมไม่เคยรู้จักยาตัวนี้มันต้องเป็นยี่ห้ออะไรสักอย่างเดี๋ยวลองหาดูซิ Essin Essin เนี่ยมันไม่ถือเป็นยาแฮะมันถือเป็นคล้ายๆกับว่าสมุนไพรอะไรสักอย่างนี่แหละทำมาอัดเม็ดนะครับแล้วอาจจะช่วยในกรณีของเส้นเลือดขอดได้ซึ่งก็หลักฐานไม่ได้แม่แน่ชัดขนาดนั้นโอเคแสดงว่ามันเป็นยาในกลุ่มที่คนไทยใช้เหมือนกันก็จะมีเหมือนกันพวกนี้ถ้ากินแล้วแสบท้องเหรออืม Prednisolone เนี่ยกินแล้วแสบท้องได้แล้วจริงๆ Prednisolone มันไม่ได้น่าจะต้องกินเนาะ นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาให้เพราะว่าอะไรนะครับแต่ว่าแนะนำว่า Prednisolone เนี่ยถ้ากินหลังอาหารทันทีนะครับแล้วถ้าเรากินเข้าไปมันจะทำให้เราหิวบ่อยด้วย Prednisolone เนี่ยหิวบ่อยปวดท้องได้นะครับแล้วมันก็ขมด้วยอีกต่างหากมันขมแล้วก็ขมอยู่ในปากไปสักพักหนึ่งเลยถ้าจะกินจริงๆกิน Omeprazole ก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงและ Prednisone เนี่ยกินตอนเช้าหลังอาหารอย่าได้ไปกินตอนเย็นนะครับกินตอนเช้านะครับไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับ ก็หายดีไวๆแล้วกันนะครับถ้าผ่าเส้นเลือดขอดมาได้หมอก็จะให้ที่รัดขามาด้วยเนาะก็ในช่วงนี้ก็รัดไปก่อนนะครับยินดีต้อนรับคุณสรวิทย์นะครับที่มาเป็นเมมเบอร์นะครับวันนี้เราไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์ถามได้คนอื่นได้แต่ฟังนะครับอีกช่องมาผู้หญิงเป็นซิสต์ในมดลูกหลายก้อนตอนเด็กเคยไปบีบตัวแม่ไก่ที่กำลังออกไข่ให้ไข่หลุดออกมาหมดไปปฏิบัติธรรมแผ่ส่วนกุศลให้ซิสต์ออกมาเป็นก้อนๆฮะมีอย่างงั้นด้วยเหรอ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้มันคิดเอาเองแล้วนะครับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการที่ไปบีบไก่ให้แบบไข่มันออกมานี่ก็คิดไปเรื่อยเนาะเหมือนเคยมีอันหนึ่งบอกว่ากินชานมไข่มุกเยอะมันเลยเป็นนิ่วในอะไรถุงน้ำดีเยอะเพราะหน้าตามันกลมๆดำๆเหมือนกับตัวไข่มุกอันนี้ก็มั่วนะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับวิวชั้น1หลังร้าน iStudio วิวสวยอ้าวแล้ววัวไปไหนแล้วอะครับเมื่อกี้ยังมีวัวอยู่เลยเนาะ ทำไมผู้ชายอายุมากเย็นลงผู้หญิงตรงข้ามของผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายเวลามันลดลงแล้วมันจะทำให้เราสบายเย็นนะครับฮอร์โมนเพศชายมีเยอะมันจะแบบโกรธง่ายอะไรเงี้ย aggressive พวกเนี้ยนะครับเพราะ testosterone จะเป็นแบบนั้นแต่คุณรู้อะไรรู้เปล่าว่า testosterone ในผู้หญิงเนี่ยก็มีที่ใช้เหมือนกันนะอันนี้ผมมองว่าหลายคนไม่รู้แน่ๆเลยอ่าหมอไทยหลายคนก็ไม่รู้เรื่องนี้คือเนี่ยมันเป็น trend ที่อเมริกาทำมานานแล้วแหละ คือผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนที่ความต้องการทางเพศมันหายไปการทำ testosterone replacement therapy เนี่ยช่วยนะคือเราให้ testosterone แก่ผู้หญิงไปนะแทนที่มันแบบเฮ้ยมันเป็นฮอร์โมนเพศชายนี่หว่าใช้เข้าไปได้ยังไงใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ได้ target ให้ testosterone ในผู้หญิงเนี่ยมันสูงเท่าไรส่วนใหญ่ประมาณ100หนึ่ง100-200ก็พอแล้วนะครับนะ เพราะผู้หญิง Testosterone มีต่ำๆเหมือนกันนะครับไม่ได้เยอะอะไรมาก100นึงก็เยอะมากแล้วจริงๆผู้หญิงถ้าอยู่ประมาณสัก
70เนี่ยกำลังโอเคแล้วนะครับวัยรุ่นมีปัญหาด้านการสื่อสาร Emotional ควรปล่อยให้เขารู้จักตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆในตัวเองดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าแนวโน้มไม่ค่อยชอบให้อะไรเนี่ยอันนี้แปลว่าอะไรให้อ่านไม่ออกเหมือนกันฮะให้ใครขว้าให้แนวโน้มไม่ค่อยชอบให้ใครขว้าให้ขว้าให้ขว้าให้แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเป็นภาษาจีนหรือเปล่าครับขว้าให้นี่ผมไม่รู้เหมือนกันดูหนังจีนเยอะแล้ววัยรุ่นไม่ชอบให้ใครขว้าให้ไม่น่าเกี่ยวอันนี้ไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าวัยรุ่นเขามีปัญหาทางด้านการสื่อสารเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เรามากกว่านะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเราคงเข้าใจแหละว่าบางทีเราคุยแล้วผู้ใหญ่มันไม่ยอมฟังเราอะแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าโอเคก็ไม่อยากจะเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังหรือบางทีผู้ใหญ่พูดมาก็พูดเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยนะผู้ใหญ่ก็พูดได้สิลองมาเป็นวัยรุ่นสิจริงๆก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องหาวิธีคุยกับเขามากกว่าต้องคุยภาษาเดียวกันไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุยแล้วจะไปสอนเขาอย่างเดียวคุยแล้วเราจะเอาความรู้เราไปใส่หัวเขาวัยรุ่นที่ไหนเขาจะฟังใช่ไหมเด็กๆเราฟังพ่อแม่ฟัง หรือเปล่าใช่ไหมบางอย่างพ่อแม่พูดแบบไม่ฟังครูพูดมาเราก็ไม่ฟังครูไม่เข้าใจหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่โตมาเราก็แบบหลงลืมความรู้สึกนั้นไปทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเด็กมันไม่ฟังเราอะไรเงี้ยเปล่าเรานี่แหละต้องฟังเด็กเราต้องเข้าใจว่าเขาคิดยังไงถึงจะพูดให้เขาฟังเราได้เนาะเคสน้องการ์ตูนนี้เท่าที่ดูสื่อสารไม่ได้แล้วตาลอยตลอดไม่สามารถถามว่าอยากอยู่ต่อหรือเปล่าไอ้กรณีแบบนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าไม่ควรอยู่นะครับเพราะว่ามันได้แบบนั้นน่ะคนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่มีความรับรู้อะไรขนาดนั้นแล้วอะนะครับ คนที่อยู่ก็ทรมานดูแลก็ทรมานนะครับใช่คนหมดประจำเดือนหรือผู้สูงอายุจำเป็นต้องกินฮอร์โมนไม่จำเป็นครับความแตกต่างของการกินกับไม่กินฮอร์โมนร่างกายคืออะไรก็คืออาการกับไม่มีอาการคนไหนอาการเยอะเราก็กินฮอร์โมนคนไหนอาการน้อยเราก็ไม่ต้องกินแต่แนวโน้มเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าแนวโน้มยังไม่ใช่การรักษามาตรฐานนะแนวโน้มเดี๋ยวนี้คือจะให้กินฮอร์โมนสมัยก่อนที่เราไม่ค่อยให้กินฮอร์โมนเพราะว่าฮอร์โมนที่เรามีในสมัยก่อนเนี่ย มันมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะฮอร์โมนแบบกินนะครับถ้าใครฟังคลิปเรื่องที่ผมสอนฮอร์โมนเพื่อเพศหลากหลายเนี่ยฮอร์โมนที่มันมาจากยาคุมมันคือเอสโตรเจนสังเคราะห์ Ethinyl Estradiol ตัวนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาในแง่ของการตรวจระดับในเลือดไม่ได้นะครับทำให้เราไม่รู้ว่าระดับแค่ไหนมันจะมีปัญหาในแง่ของการเกิดริ่มเลือดได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะถ้ากินเข้าไปนะครับเออ เดี๋ยวเนี้ยเราก็เลยลองเปลี่ยนเป็นแบบแผ่นแปะซึ่งมันจะไม่มีปัญหาในการที่เกิดการแข็งตัวของเลือดเหตุผลที่มันเกิดขึ้นการแข็งตัวของเลือดก็เพราะว่าแบบกินเนี่ยมันเข้าไปในลำไส้เราต้องดูดซึมแล้วดูดซึมเนี่ยสิ่งแรกที่มันไปที่ตับถ้าฮอร์โมนเหล่านี้มันไปที่ตับแล้วโดนตับมีการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดการได้สารที่มันทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยชอบตัวของเลือดเพิ่มขึ้นมันก็เลยเกิดริ่มเลือดตามที่ต่างๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเสี่ยงเราก็ไม่ให้เขากินนะครับในความคิดสมัยก่อนก็คือถ้าคุณอาการวัยทองไม่เยอะเนี่ยอย่าไปกินดีกว่าเพราะมันมีความเสี่ยงนะครับเพราะจริงๆแค่คนเราอายุเยอะขึ้นก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดริ่มเลือดอยู่แล้วโดยตัวมันเองถ้าเราดังได้นี่เข้าไปอีกก็อาจจะเพิ่มนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากว่ายารุ่นใหม่ๆมันค่อนข้างปลอดภัยเรามีแนวโน้มที่จะใช้แบบแผ่นแปะหรือแบบเจลอะไรพวกนี้ได้มากขึ้นโอกาสที่จะเกิดริ่มเลือดพวกเนี้ย ก็น้อยลงมากนะครับดังนั้นก็จะมีแนวโน้มให้ใช้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเสริมฮอร์โมนพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันช่วยในแง่ของเรื่องโรคที่มาหลังจากที่เราหมดประจำเดือนเช่นเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะมีอะไรบ้างมีความเป็นหญิงนั้นลดลงใช่ไหมครับไขมันสะสมเพิ่มขึ้นนะโรคความดันโรคเบาหวานโรคไขมันอ่ะมันก็จะดีขึ้นกระดูกพรุนอะไรเงี้ยถูกไหมครับก็ทั้งหมดเลยนี่แหละนะดังนั้นเดี๋ยวนี้เราก็จะมีแนวโน้มไปทางนี้มากกว่าปกตินะครับ แต่แน่นอนก็ต้องดูอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แต่ละคนแล้วก็อย่าไปซื้อยามากินเองแล้วกันนะครับโรคประจำตัวไขมันในเลือดรักษาจนไขมันในเลือดและคอเลสเตอรอลปกติหายแล้วยังจัดว่าเป็นโรคนี้เป็นโรคประจำตัวหรือเปล่าเป็นครับอืมฤทธิ์สีดวงภายในกับภายนอกมีความแตกต่างกันอย่างไรมีปฏิกิริยาอย่างไรแตกต่างกันสาเหตุจากการเกิดเหมือนกันหรือเปล่าอ่า ฤทธิ์สีดวงภายในเนี่ยคืออยู่ภายในทวารหนักเราจะไม่สามารถตรวจด้วยการเอานิ้วไปคำได้เราต้องใส่เหมือนกับเป็นตัวกล้องไปดูข้างในนะครับแล้วมันเกิดมาจากระบบเลือดดำอีกระบบหนึ่งนะครับ
ก้นเราเนี่ยมันมีระบบเลือดดำ2ระบบระบบที่มาจากด้านในกับระบบที่มาจากด้านนอกระบบที่มาจากด้านในทำให้เกิดลินสีดวงที่เกิดภายในระบบที่มาจากด้านนอกจะเกิดลินสีดวงที่อยู่ภายนอกลินสีดวงภายในเนี่ยไม่เจ็บลินสีดวงภายนอกเจ็บได้มันต่างกันตรงนี้นะครับเพราะว่าลินสีดวงที่มาจากภายนอกเนี่ยมันจะใช้เส้นประสาทที่เราเรียกว่า somatic nerve somatic nerve คือเส้นประสาทที่มันรับรู้ความเจ็บปวดทางกายภายนอกเช่นเราหยิกอย่างเงี้ยนะไอ้พวกเนี้ยคือ somatic nerve ของเราแต่ไอ้ที่อยู่ด้านในอะจะเป็นเนิร์ฟที่ไม่ใช่ somatic nerve มันจะไม่เจ็บมันจะรู้สึกหน่วงๆแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับพวกนั้นก็จะคือเป็นความแตกต่างแต่สาเหตุมันคือเหมือนกันมีความดันตรงนั้นสูงขึ้นเช่นคุณแบบท้องผูกนานๆอย่างเงี้ยนะครับกลัวการกินยาถ่ายไม่ยอมถ่ายอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้เป็นแน่นอนนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะมีปัญหาอื่นเช่นเรามีตับแข็งนะครับตับแข็งเนี่ยคือตับเนี่ยมันเป็นที่ผ่านของเลือดทั้งหมดเวลาที่เรากินอะไรเข้าไปรวมทั้งฤทธิ์สีดวงด้วยฤทธิ์สีดวงเนี่ยมันเป็นเส้นเลือดดำนะครับนั้นมันจะต้องเอาเลือดตรงนั้นน่ะกลับไปสู่หัวใจให้ได้การที่มันจะกลับไปสู่หัวใจมันต้องผ่านตับนะครับถ้าตับมันแข็งเป็นไงเลือดไปชนตับมันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็ติดอยู่ตรงนั้นติดอยู่ตรงนั้นมันเป็นไงมันท้นลงมาข้างล่างท้นลงมาแล้วเกิดอะไรขึ้นฤทธิ์สีดวงครับเพราะว่าเส้นเลือดดำมันโป่งมันขอดนะครับนั่นแหละโรงพยาบาลเอกชนพบภาวะกตัญญูเฉียบพลันบ่อยตังค์เยอะทุกอย่างเต็มที่ใช่ครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คงคิดว่าเด็กยังมีปาฏิหาริย์อืมเนาะ D3 จำเป็นต้องกินกับ K2 หรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับแต่ถ้าอยากจะกินก็ได้ครับไม่ได้มีข้อเสียหายอะไรทานกลางวันให้อร่อยขอบคุณมากเลยครับมาแล้วคุณอาร์ม Babidi Babidi Boo เป็นคาถาในเจ้าหญิงนิทราและ Snow White นี่แหละอืมมันก็มีเดี๋ยวนะอ่าอันนั้นเหรออันนั้นน่าจะเป็นนางฟ้า3ตัวเอ่อที่มาเสกให้ Cinderella เออใช่ให้ Cinderella สร้างไอ้รถฟักทองอะใช่ใช่ใช่ๆเรื่องนี้แหละอ่าใช่มีนางฟ้าตัวอ้วนๆตัวหนึ่งใส่เสื้อสีฟ้าใช้คาถาเนี้ยแล้วก็เสกรถฟักทองขึ้นมาแล้วก็เสกหนูเป็นม้างี้ใช่ไหมเรื่องนี้แหละแต่ผมก็ไม่เคยไปนั่งไม่ได้กลับไปดูเรื่องนี้นานๆแล้วเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปดูดีกว่าวันศุกร์ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะไปดู Cinderella ตอนเย็นดีกว่าน่าสนุกแล้วก็กินขนมไปด้วย ยินดีต้อนรับเมมเบอร์คนใหม่ด้วยนะครับหลังคลอดเป็นไฮโปไทรอยด์มีผลทำให้เป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าระบบการย่อยการทำงานไม่ดีใช่ครับคือมันอาจจะไม่ได้ทำให้เป็นกรดไหลย้อนด้วยตัวของมันเองแต่ว่าแน่นอนเวลาที่เราเป็นไฮโปไทรอยด์เนี่ยมันจะมีระบบหลายอย่างรวนไปในร่างกายคือในทางการแพทย์เราเนี่ยอ่าจะเรียกอะไรอะผมว่ายังเข้าใจไม่ทุกอย่างของไฮโปไทรอยด์ตรงนี้ฟังดีๆก่อนนะนี่เป็นข้อสงสัยของผมนะไม่ใช่เป็นข้อพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วคือสิ่งที่ผมเจอ ในทางการแพทย์เนี่ยเราเป็นไฮโปไทรอยด์คือฮอร์โมนไทรอยด์มันน้อยลงเราก็ให้ฮอร์โมนไทรอยด์เสริมซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยมันมีหลากหลายประเภทนะครับอ่าคือมันมีหลักๆของร่างกายเราจะมีฮอร์โมนไทรอยด์อยู่2ตัวคือ T3 กับ T4 จริงๆ T1 กับ T2 ก็มีนะแต่มันจะกลายเป็น T3 กับ T4 ในตอนหลังนะครับเวลาที่เราให้เสริมเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ฮอร์โมนชื่อ T4 หรือ Levothyroxine แต่ว่า T3 เนี่ยเราไม่ค่อยให้เสริมกันนะครับแต่มันก็มีให้เสริมได้เหมือนกันนะครับ Thiiodotyronine แต่เราไม่ค่อยใช้กันในทางการแพทย์นะครับเราก็ให้พวกนี้เสริมแล้วมันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อ Armour Thyroid นะครับเป็นฮอร์โมนที่เราใช้ในสมัยก่อนซึ่งจะถือว่าเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติเพราะเขาเอาต่อมไทรอยด์มาบดแล้วให้มันเป็นไทรอยด์ฮอร์โมนออกมาแล้วเอานั้นมาใช้นะครับนั่นคือ Armour Thyroid นะครับแล้วปรากฏว่าเรารักษาแล้วระบบ ฮอร์โมนไทรอยด์ของเราไม่ว่าเราจะใช้อะไรรักษาก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ระบบฮอร์โมนเท่าปกติอย่างที่เราต้องการได้แต่เราจะรู้สึกว่ามันจะมีคนไข้บางคนที่จะมีอาการอะไรอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้เช่นทำไมรักษาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังมีอาการซึมเศร้ามันยังมีอาการไม่ปกติยังมีอาการรู้สึกว่าเราร่างกายมันเพลียนะครับหรือบางคนเนี่ยอย่างเงี้ยมีกรดไหลย้อนมีอะไรขึ้นมาได้ผมคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันนะเพราะหลายครั้งที่ผมเจอก็เป็นแบบนี้แหละ นะถึงว่าเราจะรักษาไทรอยด์ไปเรียบร้อยแล้วมันยังมีอาการอย่างนี้ขึ้นมาซึ่งคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าทำไมมันเกี่ยวข้องกันนะครับ
คุณน้องบิลลี่บิลลี่บีขอบคุณเป็นนักศึกษาแพทย์ที่เพิ่งขึ้นปี4มาได้2สัปดาห์โอ้อย่างเท่เลยครับรู้สึกยากสับสนมากท้อมากๆแต่พอผมทำให้ผ่านไปได้ดีเลยครับอันนี้ถ้าโตแล้วจบแล้วก็ฝากมารักษาพี่ด้วยนะครับเราฝากเนื้อฝากตัวรุ่นน้องไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนาะอืมเพราะว่าแน่นอนเด็กรุ่นใหม่มันต้องเข้ามาแทนที่อาจารย์ทุกคนอยู่แล้วถ้าตอนน้องจบไปปุ๊บพี่ก็อาจจะแบบนี่กลายเป็นปู่ไปแล้วนะ อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรไปก็ได้นะตอนนั้นก็ต้องพึ่งเด็กรุ่นใหม่นี่แหละนะครับจริงๆปี4เนี่ยมันก็เป็นปีที่เรียกได้ว่ามหาโหดสำหรับเด็กเหมือนกันเพราะว่าถ้าประเทศไทยเนี่ย3ปีแรกเราเรียนแค่ในตำราไม่เจอคนไข้เลยดีกว่าอาจจะมีบางหลักสูตรได้เจอคนไข้บ้างนะครับแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เจอปี4เหมือนกับเราเพิ่งได้มาเจอคนไข้แล้วมันเปิดโลกมากเหมือนกับว่าเราเข้ามาโลกใหม่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับปี4เนี่ยความรู้สึกผมเป็นแบบนั้น เหมือนตัวเองจบปี3มันจะรู้เยอะใช่ไหมเราเรียนมาหลายอย่างแล้ว Anatomy เรียน Physiology Immunology Neurology Chemistry Biochemistry คือเรียนทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วหวังว่าจะได้ใช้ใช่ไหมหวังว่าเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้แล้วสอบตอนปี3ขึ้นปี4ก็สอบเสร็จแล้วผ่านด้วยพอขึ้นมาปี4เจอคนไข้มันอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยนะครับตอนแรกเข้าไปมันเยอะขนาดนี้ยิ่ง Ward Medicine นะอาจารย์สอนตรวจร่างกายตรวจอะไรวะเนี่ย ทำไมคำตรงนั้นคำแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเราคำแล้วเห็นรู้เรื่องบางทีก็ต้องครับๆคือคำเราก็ได้ยินอย่างงั้นฟังแล้วก็ได้ยินแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะครับเป็นธรรมดาบอกเลยว่าเป็นธรรมดาไม่ต้องกังวลอะไรแต่อย่างใดบางคนบอกว่าหนูต้องไปอ่านหนังสือตรวจร่างกายให้จบทั้งเล่มนะเอาให้แม่นเลยเพราะมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่จะได้อ่านผมนี่แหละครับอ่านไม่จบบอกเลยอ่านไม่จบด้วยอ่านจบแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับเพราะว่าไม่อินไปกับมันนะ แต่อาศัยว่าหลังจากนั้นเราค่อยๆคิดไปทีละประเด็นเวลาคนไข้มาด้วยปัญหาอะไรสักอย่างเงี้ยเราลองคุยกับคนไข้ก่อนคือซักประวัติเหมือนตำรวจสอบผู้ร้ายอะซักให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่เราเป็นไปได้อะแล้วตรวจร่างกายก็ไม่รู้อะตรวจมันให้หมดทุกอย่างอะแต่ตอนแรกอะคือเราไม่รู้ว่าตรวจแล้วมันได้อะไรไงเอาให้หมดทุกอย่างแล้วเราไปเขียนที่เราตรวจเจอแล้วเอามาประกอบกับสิ่งที่เราซักประวัติได้แล้วเราลองมาคิดเองก่อนคิดแบบบ้านๆเลยไม่ต้องตามตำราใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วเผลอๆมันอาจจะได้คำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างตอนแรกเคสที่ผมเจอผม approach อะไรไม่รู้จำไม่ได้มันนานมากแล้วแต่แปลกๆอย่างเช่นมีเคสหนึ่งอะมาด้วยอาการเหนื่อยนะครับแล้วอาจารย์เนี่ยถามผมว่าไหนคุณลอง approach อาการเหนื่อยของคนคนนี้สิใช่ไหมครับโดยปกติเหนื่อยเนี่ยถ้าเป็นในทางการแพทย์อะเขาจะมีคำให้ท่องใช่ไหม Heart Lung Metabolic Psychogenic เคยได้ยินใช่ไหมถ้าเป็นหมอเนี่ยก็heart หัวใจมีปัญหาหรือเปล่า Lung ปอดมีปัญหาอะไรสักอย่างไหม Psychogenic เพี้ยนหรือเปล่าบ้าหรือเปล่านะครับ Metabolic ก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับอ่าระบบ Metabolism ในร่างกายอาจจะมีปัญหาไทรอยด์เป็นพิษมันเหนื่อยได้อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดคนเป็นหมอไปแล้วอะท่องไอ้4อย่างเนี้ยมันง่ายมันรู้อยู่แล้วเพราะเราเคยเจอเคสมาก่อนแต่ถ้าเราเป็นคนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับเราก็จำไม่ได้ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่รู้ด้วยมันมีไอ้4อย่างให้ท่องผมก็คิดว่าเออเหนื่อยเนี่ยนะมันต้องเริ่มจากการรับรู้การเหนื่อยก่อนต้องมี perception ในสมองก่อนถ้าเกิดว่าศูนย์การรับรู้ของเรามีปัญหาแล้วเราคิดว่าเราเหนื่อยมันก็จะเหนื่อยเช่นคนที่เป็นโรคจิตต่างๆคนที่คิดว่าตัวเองวิตกกังวลมันก็จะเหนื่อยนี่ perception แล้วนะ perception เราทำยังไงให้มี perception ต้องมีเส้นประสาทมาที่ส่วนสมองส่วนรับรู้นะครับ ส่วนรับรู้ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นพวก thalamus ใช่ไหมแล้วถ้ามีส่วนรับรู้เฮ้ยถ้าเส้นประสาทตรงนี้มันรวนน่ะมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยก็ได้นะพวก nerve input ต่างๆอะถ้าเส้นประสาทตรงนี้มันเสียมันก็อาจจะเหนื่อยก็ได้แล้วถ้ามันไม่เสียถ้ามันเสียหมายความว่ามันส่ง false signal มาก็คือส่งสัญญาณปลอมมาสัญญาณผิดพลาดมาทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแต่ถ้ามันส่งสัญญาณที่ถูกต้องมาล่ะแล้วเราเหนื่อยอย่างงั้นน่ะมันต้องเป็นเรื่องทางกายแล้วถูกไหมเรื่องทางกายสัญญาณที่ทำให้เหนื่อยคืออะไรอะ เราลองคิดมันอาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อในการหายใจของเราก็ได้ มันหายใจไม่ค่อยได้อะถูกไหมมันก็มีปัญหาแล้วกล้ามเนื้อมันมีปัญหาอะไร1กล้ามเนื้ออ่อนแรงในกล้ามเนื้อมีอะไรมี Mitochondria สร้างพลังงานไม่ได้เหนื่อยไหมเหนื่อยสิถูกไหมครับแล้วแล้วถ้ามันสร้างพลังงานได้แล้วมันหดตัวไม่ได้อะคือปล่อยแคลเซียมออกมาจาก Endoplasmic Reticulum ไม่ได้กล้ามเนื้อไม่หดตัวเหนื่อยไหมเหนื่อยได้สิถูกไหมแล้วถ้าเป็น Neuromuscular Junction เนิร์ฟมาตรงนี้กล้ามเนื้อมาตรงนี้แล้วมันไม่คุยกันมันไม่ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวก็เหนื่อยสิหรือกล้ามเนื้อมันมีจำนวนน้อยไปก็เหนื่อยนะครับแล้วถ้าไม่ใช่ตรงกล้ามเนื้อพวกเนี้ย
คือกล้ามเนื้อทุกอย่างปกติneuromuscular junction ปกติก็แปลว่าเฮ้ยไอ้กล้ามเนื้อพวกนี้ทำงานต้องทำงานมากกว่าปกติเพราะว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้มันต้องทำงานมากเพราะเมื่อกี้เราคิดถึงทำงานน้อยแล้วทำไมมันถึงทำงานไม่ได้แต่มันก็มีกรณีที่มันทำงานเหมาะสมคือมันต้องทำงานมากเพราะร่างกายต้องการเราก็คิดแบบแล้วอะไรที่มันต้องทำให้กล้ามเนื้อหายใจทำงานมากอาคือถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในแง่ของเรื่องพวกก๊าซแลกเปลี่ยนก๊าซอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าออกซิเจนเราไม่พอคาร์บอนไดออกไซด์เราเยอะเฮ้ยปอดก็ต้องทำงานเยอะใช่ไหมเราต้องหายใจเร็วใช่ไหมอะไรที่ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เยอะนี่เราก็คิดไปเรื่อยๆแล้วเฮ้ยมีการใช้พลังงานในร่างกายมากมีการสูญเสียอะไรไปหรือเปล่านะครับมี dead space ในปอดอะไรไหมนะครับออกซิเจนน้อยอะไรที่ทำให้มีปัญหาเรามีมันมีตัว interstitial lung disease อะไรด้วยที่ทำให้ออกซิเจนมันไม่สามารถเข้ามาในกระแสเลือดได้ก็ยิ่งเหนื่อยถูกไหมครับหรือว่าหลอดลมมันตีบลมมันเข้าไม่ได้อะไรงี้หรือเปล่านะครับคือผมก็คิดอย่างงี้ไปเรื่อยเลยกว่าจะตอบอาจารย์เสร็จเนี่ยก็วันนั้นอาจารย์ก็บอกเองเลิกตอบได้แล้วมันยาวขนาดเนี้ยแบบนี้คนไข้ตายไปแล้วอะไรเงี้ยผมก็ได้จำได้เลยอาจารย์พูดอย่างงี้นะครับแต่ผมก็ไม่สนใจเพราะผมรู้สึกว่าผมได้คิดอะไรที่มันขนาดนั้นแล้วก็ตอนหลังด้วยความคิดแบบนี้นี่แหละที่ทำให้ผมสามารถ diagnose คนหนึ่งที่เป็นโรค mitochondrial disease ได้ แค่จากการคิดเฉยๆโดยที่เราไม่ได้เปิดตำราแล้วรุ่นพี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าคนคนนั้นเป็นอะไรคนคนนั้นเหนื่อยมาเฉยๆนี่แหละแล้วหาแล้วไม่เจอว่าเป็นอะไรแล้วเพราะว่าเราคิดแบบเนี้ยคิดแบบมั่วๆงี่เง่าของเรานี่แหละแล้วเราตัดทุกอย่างออกไปเฮ้ยมันมีไอ้ Mitochondria นี่แหละที่เรายังไม่ได้ค้นไม่ได้คิดนะเราหาทุกอย่างแล้วไม่มีไอ้เนี่ยแหละที่เรายังไม่เจอปรากฏว่าเจอเออแล้วก็วินิจฉัยคนนั้นได้ว่าเป็น Mitochondrial Disease ไปทำ Muscle Biopsy แล้วก็พิสูจน์นะครับ ดังนั้นจะบอกว่ามันไม่มีความคิดอะไรที่เสียเปล่าสำหรับนิสิตนักศึกษาแพทย์นะเราแค่ขอให้คิดให้มันเป็นเหตุเป็นผลเท่านั้นเองอาจจะถูกหรือจะผิดช่างมันตอนแรกมันอาจจะช้าแต่ตอนหลังแล้วมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยคิดได้รอบคอบมากกว่าคนอื่นที่เขาคิดแบบ Heart Lung Metabolic Psychogenic มากเลยมากๆเลยนะครับแล้วตอนหลังพอเป็นอาจารย์แล้วมันจะเร็วแล้วมันจะเร็วโดยตัวมันเองนะครับแค่ใช้เวลานิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันจะมีรุ่นน้องที่จุฬากับที่อื่นๆเนี่ยคือมาวนกับพี่เนี่ยแหละที่หน่วย transplant อ่าตอนเขาราวกับเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่รู้เรื่องแน่นอนเพราะว่าเร็วเราเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อย20กว่าเคสใช่ไหมก็เราก็จะบอกเขาว่าให้จดสิ่งที่เห็นว่าเราทำไว้แล้วก็คำถามอะไรมีก็จดไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าพอเรามีประสบการณ์มากๆอะมันไม่มีทางเลยที่เขาจะตามเราทันในขณะที่มันกำลังยุ่งอยู่แต่พอเรามานั่งแล้วอธิบายให้เขาฟังเขาจะเริ่มเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าเขาเริ่มดูประวัติเคสเนี่ยเขาก็จะไปคิดของเขามาเองแล้วก็มาเจอสิ่งที่เราพูดมันชนกันก็จะแบบอะต่างคนก็ได้ข้อคิดของแต่ละคนไปมันก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เราสามารถเก่งขึ้นมาได้นะครับนี่แหละงั้นก็ลุยเลยนะครับเราเป็นปี4เดี๋ยวเราเป็นปี5แล้วปี6เราก็จะเก่งขึ้นเองแล้วบางทีเนี่ยจะเห็นอะไรพิเศษอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าจากปี5ไปเป็นปี6ใช่ไหมความสามารถมันจะอยู่ๆมาจากไหนก็ไม่รู้เก่งขึ้นทันทีเลยแบบสมมุติวันนี้ปี5นะพรุ่งนี้ขึ้นปี6เนี่ยวันนี้เราจะเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องแต่พอพรุ่งนี้มาถึงปุ๊บเราใส่เสื้อกาวของปี6เนี่ยมันจะเหมือนกับแบบใส่สบงและทรงพลังแบบนั้นน่ะเหมือนเราใส่เสื้อกาวปี6แล้วข้าพเจ้าเก่งขึ้นมาทันทีอะมันจะเป็นอย่างงั้นเดี๋ยวลองดูสินะมันเป็นอย่างงี้ทุกคนนะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คุณเพียวบอกว่าคุณอาร์มน่าจะเรื่อง Cinderella ใช่ผมก็จำได้เหมือนกันใช่ไหมคนที่มีอาการชาที่ศีรษะครึ่งซีกเล็บกดไม่รู้สึกประมาณ5-10นาทีต้องไปพบแพทย์หรือเปล่าควรครับเอ่ออันนี้อะไรตรวจสุขภาพมาแล้วค่า High Sensitivity CRP 2ไม่ค่อยมีปัญหาครับนี่คือต่ำแล้วครับไม่ถือว่าสูงอะไรผมก็คิดว่ามันสูงถ้ามันเกิน5นะครับดังนั้นไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ ไม่มีความเสี่ยงอะไรมากมายเท่าไรหรอกถ้ามันอยู่แค่2นะผมยังไม่ได้แคร์อะไรกับมันมาก แต่ถ้าเกิดคุณแคร์มากเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องแน่ใจก่อนว่าคุณไม่มีโรคอย่างอื่นเช่นความดันเบาหวานไขมันเพราะว่าการที่มี CRP สูงกว่าคนทั่วไปเนี่ยมันแปลว่ามีการอักเสบในร่างกายมากกว่าคนทั่วไปส่วนสาเหตุนั้นจะเป็นจากอะไรก็ได้นะครับถ้าหาสาเหตุอะไรไม่เจอเลยสักอย่างเนี่ยก็ต้องไปดูที่พื้นฐานการใช้ชีวิตการนอนหลับพอหรือยัง นะครับถ้าพอคุณภาพการนอนหลับมันดีหรือยังนะครับอันนี้เป็นเรื่องหลักเลยการทานอาหารมันสมดุลหรือเปล่าผักมันเยอะกว่าหรือยังถ้าวันๆกินแต่เนื้ออย่างเดียวไม่กินผักกินแต่แบบขนมกินชานมไข่มุกทุกวันอะไรเงี้ยอันนี้
ได้มีการอักเสบในร่างกาย CRP ก็สูงขึ้นถูกไหมออกกำลังกายออกหรือยังอย่างเงี้ยความเครียดมีบ่อยไหมคือต้องแก้ไขไอ้ของพื้นฐานเนี้ยนะครับถ้าเราไปตรวจทุกอย่างเราไม่เจอนะถ้าตรวจแล้วเจออะไรก็แก้อันนั้นแต่ถ้าตรวจไม่เจอต้องมาเน้นที่4ข้อพื้นฐานตรงนี้แล้วก็พวกสารเสพติดแน่นอนต้องไม่ใช้สังคมก็ต้องมีนะครับเอาให้ครบทุกอย่างแล้วค่า CRP ของเรามันก็จะลดลงการที่มี CRP สูงกว่าคนปกติจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเป็นหลักนะครับอืม ถ้าเป็นหวัดหรือป่วยไม่ชอบทานยาปฏิชีวนะเข้าร่างกายมีชื่อยาที่ใช้ไม่มีนะครับผมถ้าซื้อที่ไทยผมก็มี Paracetamol ยี่ห้อ Tylenol นี่แหละกินแก้พวกเนี้ยถ้าเกิดว่าช่วงไหนไข้เยอะผมก็จะกินเป็นพวก Naproxen นะครับหรือ Ibuprofen ก็ได้แต่ผมชอบ Naproxen มากกว่าเพราะมันออกฤทธิ์ยาวดีนะครับหวัดน้ำมูกถ้าเกิดว่าน้ำมูกมันไหลมากนะครับแล้วผมต้องมาทำงานผมก็จะใช้ถ้าเมืองไทยก็ Ireadin เนี่ยพ่นอยู่แค่3วันแล้วก็เลิกพ่นนะเพราะว่าวันที่3น้ำมูกผมก็เลิกไหลแล้ว มันก็เป็นเวลาพอดีกับการที่ต้องหยุด Ireadin ทันทีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งจมูกตันเป็น Rhinitis medicamentosa นะครับเราก็จะไม่ใช้นะครับเพิ่งตื่นจาก Clonazepam ครึ่งเม็ดเพราะว่าตาขวาล่างฮะตาขวาซ้ายล่างเจ๋งดีเต้นทีๆหมอว่าไม่ซีเรียสจะรำคาญตอนส่องกระจกอ๋อโอเคครับก็ได้เรียกว่า blepharospasm ใช่ไหมครับ วัยรุ่นไม่ค่อยอยากให้ใครว่าแบบนั้นว่าไม่ได้สมัยที่ปล่อยเลยเตือนไม่เชื่อก็เชิญเด็ก4ขวบยังเถียงมีเหตุผลด้วยสุดยอดเจอแล้วงงความฉลาดของเด็กรุ่นไหนบางทีเราต้องมาดูด้วยนะครับว่าเราเนี่ยตกรุ่นไปหรือเปล่านะเพราะบางทีเด็กมันเถียงมันก็มีเหตุผลเหมือนกันนะแต่เพียงแค่ว่าเราไม่ชอบเหตุผลมันอะนะครับเราแบบเฮ้ยข้าพเจ้าเนี่ยรู้ถูกแน่นอนแต่ความอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันไม่ถูกแน่ไอ้การที่เราไปคิดแบบนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นปฏิปักษ์กับเด็กแล้วเราเด็กก็ดื้อตลอดเวลานะครับดังนั้นเราก็ บางทีต้องมามองตัวเองบ้าง ถ้าเราไม่ยอมมองตัวเองเนี่ยเราอาจจะเป็นคนแก่หัวโบราณก็ได้นะ ซึ่งผมเกลียดมากเลยเด็กๆเนี่ยผมไม่ชอบคนแก่หัวโบราณทำอะไรก็เนี่ยไปหาผู้ใหญ่คนนี้มาตอบอย่างเงี้ยต่อไปไม่ต้องไปหาแล้วดีกว่าเนาะไปหาแล้วก็กลุ้มใจไม่เห็นมีความสุขไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรในการไปหาเขาเลยเราก็จะเลิกเข้าหาคนแก่คนนั้นไปโดยปริยายนะแล้วใครหนักคนแก่นั่นแหละหนักทำไมรู้ไหม เพราะตอนแก่สุดท้ายมันจะมีช่วงหนึ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ ถ้าเราทำตัวไม่น่ารักไม่ให้คนอื่นเข้าหาเนี่ยแล้วเขาไม่ชอบเราอะมันก็ไม่มาหาเหมือนอาจารย์แพทย์อะถ้าดุมากๆนะเดี๋ยวต่อไปสักวันหนึ่งอะต้องแก่มันต้องมีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างแล้วสุดท้ายต้องพึ่งใครครับลูกศิษย์แล้วถ้าตัวเองเราไปด่าเขาไว้มากเนี่ยคุณคิดดูสิว่าถ้าคุณป่วยแล้วคุณจะเจออะไรนะครับ ผมก็จะบอกอาจารย์ไหนออกกำลังกายรู้ไม่ใช่เหรอว่าออกกำลังกายมันดีทำไมไม่ออกนะเนี่ยต้องออกสิไม่ออกไม่ได้ไม่ออกงี้มันจะหายได้ไงเนี่ยดุคืนเลยใช่ไหมครับมันก็เราก็ต้องอย่าไปดุกับเขามากนะเดี๋ยวเราได้เจอเองแน่ตอนแก่ก็ต้องระวังไว้นะครับผู้หญิงที่ไม่มีลูกมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าผู้หญิงที่เคยมีลูกหลายคนจริงหรือเปล่าจริงครับ เพราะว่ามันมีการเจอเอสโตรเจนนานกว่าปกตินะครับแล้วก็คนที่มีประจำเดือนเร็วกับหมดประจำเดือนช้าก็จะเป็นได้ง่ายขึ้นกว่าปกตินะครับประจำเดือนเลยที่ผมจำนิยามมันไม่ได้แล้วน่าจะก่อน14ปีมั้งแต่เดี๋ยวเนี้ยบางคน12ปี9ปีมีประจำเดือนแล้วอันนั้นก็เร็วมากนะครับซึ่งมีคนคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับอาหารที่เรากินนะครับทำไมเวลาเป็นประจำเดือนต้องปวดไมเกรนปวดมากๆแบบทรมานฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงครับจะทำให้เป็นแบบนั้นได้นะครับ เราก็สามารถกินยาดักมันไว้ได้นะครับถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีประจำเดือนไมเกรนมันกำลังมาแล้วกินยาดักมันตั้งแต่ก่อนมันจะเป็นอันเนี้ยจะดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะถ้าเราเดาได้ทุกครั้งว่าเราเป็นเกี่ยวข้องกับประจำเดือนนะครับอืมแม่70เป็นเนื้องอกกระเพาะอาหารมา2ปีทำซีทีสแกนทุก6เดือนยังเล็กประมาณ2เซนเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่าอันนี้ก็บอกไม่ได้นะจริงๆถ้ามันขนาดนั้นมันน่าจะส่องกล้องเข้าไปตัดออกมาเลยจบเรื่องนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไว้ทำอะไรเหมือนกันเพราะเราบอกไม่ได้นะว่ามันคืออะไร เนื้องอกในกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็มีทั้งมะเร็งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคล้ายมะเร็งหรือบางทีก็เป็นมะเร็งมันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า GIST gastrointestinal stromal cell tumor นะครับ GIST มันเกิดมาจากเซลล์นี้เล่าให้ฟังดีกว่าอันนี้ตลกดีไม่ตลกหรอกแต่ว่ามันแปลกดีเผื่อว่าน้องนักศึกษาแพทย์บิลลี่อะไรเมื่อกี้นะครับมาฟังอยู่เราก็บอกว่าในกระเพาะเราเนี่ยมันมีเซลล์อันหนึ่งเป็นเซลล์ pacemaker นะครับ เซลล์ pacemaker ก็คือเป็นเซลล์ที่กำหนดจังหวะการบีบคลายของกระเพาะ
เรียกว่าCajal Cell นะครับจริงๆมันเขียน Cajal นะครับน่าจะแต่ไม่แน่ใจว่าสะกดอย่างงี้หรือเปล่าน่าจะ Cajal Interstitial Cell of Cajal นะครับตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่กำหนดการบีบตัวของกระเพาะแล้วถ้ามันผิดปกติมันจะกลายไปเป็นไอ้เนี่ย GIST tumor นะครับ Gastrointestinal Stromal Cell Tumor ซึ่งการรักษาเนี่ยได้ผลค่อนข้างดีเราไปตัดมันออกเนี่ยมันค่อนข้างจะตอบสนองต่อการตัดแล้วก็ยาที่เราใช้เนี่ยมันเป็นยามะเร็งตัวหนึ่งนะครับที่เราเอาไว้ใช้ในโรคหนึ่งคือโรค Chronic Myeloid Leukemia หรือ CML ยาตัวนั้นก็คือ Imatinib นี่ถ้าเราให้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ GIST พวกเนี้ยมันฝ่อเหี่ยวหรือไม่ก็มันก็ไม่กลับคืนมาได้นะครับนี่แหละเป็นเนื้องอกในกระเพาะที่เราเจอได้แต่มันก็เป็นได้ทั้งมะเร็งแล้วก็ไม่ใช่มะเร็งบางทีก็เป็นแค่ตุ่มขึ้นมาเฉยๆเรียกว่า polyps นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเจอเราต้องไปตัดมันออกมาเนาะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรไปเลยจบเรื่องจบราวนะครับเป็น panic ทำตามที่ผมบอกดีขึ้นแต่มันยังมีบางทีที่ทำอยู่ก็รู้สึกมึนงงในหัวแล้วเวลาอาการเกิดขึ้นมาลิ้นจะแห้งทุกครั้งไม่รู้ว่าเป็น panic หรือเป็นอย่างอื่นก็ยังเป็น panic ได้อยู่นะครับ Panic เนี่ยมันไม่ใช่เป็นของที่แก้กันได้ง่ายๆนะวิธีที่ผมสอนไปคือการที่หายใจช้าๆหรือว่าบางทีการหายใจเข้าไปในมือหรือถุงกระดาษเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับคือมีอาการขึ้นมา Panic มันจะเกิด hyperventilation คือหายใจเร็วหอบเหนื่อยแล้วมันจะมีอาการทุกอย่างที่คน Panic เป็นนะครับการทำแบบนั้นเป็นการแก้ปลายเหตุแต่มันไม่ได้แก้ Panic ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาถูกไหมครับมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุดังนั้นถ้าเราจะแก้ที่ต้นเหตุเนี่ยมันต้องไปหาว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ไปกระตุ้นเราอยู่เรื่อยๆหรือเปล่าเราอดหลับอดนอนเรามีปัญหาทางด้านความเครียดอะไรพวกนี้อย่างอื่นไหมนะครับก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นมันถึงจะดีขึ้นนะครับถ้าเราแก้ด้วยตัวเองได้มันก็ดีนะครับเช่นบางคนอาจจะแบบข้าพเจ้าสามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ไปออกกำลังกายไปนั่งสมาธิอะไรเงี้ยกำหนดจิตได้อันนี้ก็ดีแต่ถ้ามันทำแล้วมันทำไม่ได้ก็ลองปรึกษาจิตแพทย์ดูดีกว่านะครับ เด็กเล็กขึ้นเครื่องบินเขาให้กินยา Acetaminophen น้ำเพื่อให้เขาหลับสบายดีไหมครับไม่ได้ช่วยอะไรครับ Acetaminophen ก็คือ Tylenol เรานี่แหละคือยาลดไข้แก้ปวดมันไม่ทำให้เราหลับสบายนะครับสายตากลับหลังหมายถึงอะไรนั่นน่ะสิผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมายความว่าอะไรนะครับความต้องการทางเพศมีประโยชน์ทำไมมันถึงสำคัญทำไมมันถึงถ้าไม่นับเรื่องอยากมีลูกแล้วคนที่ไม่มีความต้องการทางเพศต้องไปทำให้มีไหมไม่ได้จำเป็นต้องไปทำให้มีอะครับแต่ว่าถ้าในทางฝรั่งเนี่ยเขาก็จะถือว่าความต้องการทางเพศมันเป็นสิ่งหนึ่งของชีวิตคู่ที่สำคัญนะครับแล้วจริงๆคนไทยมันก็เกี่ยวข้องด้วยแต่คนไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยสมัยก่อนจะไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องพวกนี้พอคุณลองดูสิในห้องเรียนน่ะเวลาใครพูดเรื่องเพศขึ้นมาครูต้องด่าครูต้องตีต้องดุใช่ไหมเธอพูดเรื่องนั้นไม่ได้อย่างเงี้ยหรือไม่จะถามครูครูก็ไม่ตอบอีกต่างหากอายม้วนใช่ไหมครับซึ่งมันทำให้ไม่ดีอะผมมองว่าแล้วเด็กมันต้องไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้แบบต้องเรียนรู้กันเองเดี๋ยวถูกเดี๋ยวผิดก็จะมีการท้องก่อนวัยอันควรติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ควรนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ในทางฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นการพูดแบบสอนเด็กเลยอะนะครับ แล้วก็อย่างถ้ามหาวิทยาลัยอะคุณลองไปดูก็ได้หลายๆที่นะหน้าห้องสมุดมีถุงยางวางไว้เลยวางไว้เยอะแยะไปหมดเลยคุณอยากหยิบไปเลยนะครับวางไว้โจ่งครึ่มอยู่ข้างหน้าเลยอะอย่างตอนผมอยู่ Emory เนี่ยครับที่หน้าห้องสมุดนะครับเดินไปปุ๊บข้างซ้ายเป็นถาดใหญ่ๆมีถุงยางแล้วให้เลือกอยากจะเอาอะไรเอาไปเลยนะครับมีเต็มไปหมดฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีเหมือนมีเบอร์โทรศัพท์เผื่อปรึกษาถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเป็นโรคอะไรขึ้นมามีคลินิกนิรดามีอะไรแปะไว้เต็มไปหมดเลยคือแบบเขาเตรียมพร้อมขนาดนั้นนะครับงั้นเรื่องทางเพศเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งหนึ่งของชีวิตคู่ซึ่งก็สำคัญพอสมควรแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่คุยกับคู่ของเราไม่จูนให้มันตรงกันเมื่อไหร่แล้วก็บางทีนั่นแหละที่เป็นปัญหานะครับถ้าความต้องการของผู้ชายมันเยอะเกินความต้องการของผู้หญิงมันไม่มีเลยมันก็อยู่ด้วยกันมีปัญหานะครับหรือตรงกันข้ามความต้องการของผู้หญิงมันมหาศาลเลยผู้ชายมันไม่อยากจะทำอะไรเลย อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันก็ทำให้ชีวิตคู่เขาอยู่กันไม่ได้นะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวมากแต่เราไม่กล้าพูดมันก็เลยเกิดเรื่องต่างๆตามมานะครับแต่ส่วนถ้าเกิดว่าคุณอยู่ของคุณคนเดียวแล้วไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศแล้วไม่ได้อยากจะมีไม่มีความจำเป็นต้องไปยุ่งกับมันไม่จำเป็นต้องไปรักษาอะไรทั้งสิ้นนะครับพูดถึงริ่มเลือดอยากถามว่าถ้าเราใช้ Strontium Citrate กิน Rivaroxaban ไปด้วยจะสามารถป้องกันริ่มเลือดจากผลข้างเคียงของ Strontium หรือเปล่าไม่เกี่ยวข้องกันครับมันอาจจะสามารถป้องกันได้นะแต่เราจะกิน Strontium ไปทำไม
ในเมื่อเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรด้วยในเมืองไทยบ้านพักคนชราอ้อ Strontium เนี่ยมันคือสมัยก่อนเราใช้ Strontium Ranelate นะครับยังมีในประเทศไทยแล้วก็ตอนหลังยกเลิกไปนะครับคือ Strontium ด้วยตัวมันเองเนี่ยมันจะทำให้ผลการตรวจมวลกระดูกอะเพี้ยน จำตรงนี้ไว้นะเพี้ยนเพราะว่าตัวมันเองอะมันค่อนข้างที่จะทึบแสงเวลาที่เราไปทำการตรวจอ่า dual X-ray absorptiometry หรือ DEXA scan นะครับ DEXA scan ถ้าใครเคยทำมันก็จะเป็นโต๊ะอันหนึ่งเราก็ขึ้นไปนอนแล้วก็จะมีตัวปล่อยรังสีเอ็กซเรย์เป็นกลมๆแล้วก็เลื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละคือการทำ DEXA scan เพื่อดูมวลกระดูกแล้วก็ดูสัดส่วนของร่างกายดูเรื่องของไขมันมีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยน้ำเยอะแค่ไหนนะครับก็จะดูแบบนั้นได้ไอ้ Strontium เนี่ยมันไปเกาะอยู่ตรงกระดูกทำให้มันดูสีเข้มกว่าปกติทำให้ดูเหมือนว่ากระดูกมันหนาแข็งแรงขึ้นแต่จริงๆไม่เกี่ยวมันหนาปลอมนะครับแต่ Strontium เนี่ยมันมีข้อดี2อย่างที่แตกต่างจากยารักษาตัวอื่นคือมันสามารถลดการสลายของกระดูกแล้วมันก็เพิ่มการสร้างของมวลกระดูกได้ แต่การเพิ่มมวลการสร้างของกระดูกเนี่ยมันจะแค่ไหนนั้นผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีปัญหาที่ว่าเราจะรู้ได้ไงมันเพิ่มจริงหรือมันเพิ่มหลอกที่มันเพิ่มหลอกเพราะว่ามันทำให้เอ็กซเรย์แล้วมันดูแบบหนาขึ้นอย่างนั้นนะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันเป็นตัวที่ทึบรังสีนะครับดังนั้นปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยไม่ใช้ Strontium ในการรักษาเพราะว่ามันเกิดเรื่องอย่างอื่นขึ้นมามีปัญหาเรื่องไตมีปัญหาเรื่องริ่มเลือดอย่างที่คุณใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะใช้จริงๆก็ลองไปคุยกับคุณหมอที่เขาจ่ายแล้วกันว่า เขามีข้อมูลอะไรที่มันมากกว่านั้นหรือเปล่า เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่อเมริกาเราไม่ใช้ Strontium ไม่ว่าจะ Citrate หรือ Ranelate นะครับเมืองไทยบ้านพักคนชราหรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในบ้านปลายที่มีมาตรฐานดีมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆใช่จากคนชราที่ไม่มีลูกหลานไม่มีญาติดูแลจ่ายเงินแทบไม่ไหวถ้าเป็นอเมริกาจะมีหน่วยงานรัฐช่วยจ่ายหรือเปล่าไม่มีครับบอกเลยไม่มีเมืองนอกก็เหมือนเมืองไทยนี่แหละนะครับถ้าคุณอยากได้ของดีมันก็แพงครับนะของถูกมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณคุณคณิตนะครับแล้วก็คุณโมโนนะครับที่สนับสนุนมานะฮะสารกันแดด Octreosine กับ Octosinate Octinoxate ก่อมะเร็งได้ไหมครับไม่ได้ครับผมเคยพูดเรื่องยากันแดดไปแล้วนะครับครีมกันแดดพวกนี้มันจะไม่ก่อมะเร็งนะมันไม่มีตัวไหนก่อมะเร็งเท่าที่คือมันอาจจะพอมีก็ได้แต่มันน้อยนะครับส่วนใหญ่ที่มันมีเนี่ยคือมันกดการทำงานของฮอร์โมนต่างๆของร่างกายเรานะครับแล้วก็อาจจะมีผลต่อไทรอยด์ หรือบางทีมีผลต่อระบบประสาทได้โดยเฉพาะในเด็กนะครับแต่มันไม่ได้ก่อมะเร็งอะไรนะครับเป็นอาจารย์ปู่ที่แข็งแรงอาจจะไม่รู้เหมือนกันผู้เฒ่าเต่าผมก็ไม่อยากจะเอากระดองเต่ามาห้อยหลังไว้นะครับผลไม้ชนิดไหนที่มีน้ำตาลมากที่สุดและชนิดนั้นขึ้นอยู่กับความหวานด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่เคยไปดูว่าชนิดไหนมันมากสุดด้วยสิครับมันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่เรากินเข้าไปอะมันมากน้อยแค่ไหนเช่นองุ่นเนี่ยโอ้โฮน้ำตาลมหาศาลเลยถูกไหมครับสับปะรดเนี่ยมากเลยนะครับ แต่ถ้ามันน้อยหน่อยก็อาจจะอะไรอะแตงโมก็น้อยหน่อยน้อยลงมาหน่อยชมพู่อะฝรั่งพวกนี้ก็น้อยแอปเปิลเนี่ยน้อยใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นพวกอะไรอะทุเรียนอย่างเงี้ยทุเรียนคาร์โบไฮเดรตเยอะหน่อยนะครับเกณฑ์ในการ discharge คนไข้หลังผ่าตัดมีอะไรบ้างไม่มีเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะครับเรารู้สึกว่าเขาดีขึ้นเราก็ให้เขากลับบ้านแค่นั้นเองนะครับเราก็ต้องแน่ใจว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ที่บ้านง่ายๆนะครับผมอะไม่เคยท่องเกณฑ์ไม่เคยท่อง criteria อะไรเลยสักอย่างเพราะว่ามันรู้สึกว่าไร้สาระเราจะท่องไปทำไมนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าคนไข้คนนี้ปลอดภัยสามารถกลับบ้านได้แล้วดูแลตัวเองได้ความรู้ดีสามารถมาตรวจติดตามได้ถ้ามันมีปัญหาผมก็แปลว่าเฮ้ยพร้อมกลับบ้านแล้วนะครับดังนั้นก็แล้วแต่ในกรณีนะครับอืมอาจารย์แพทย์ที่ดุมากๆดุทั้งชั่วโมงโยนแฟ้มสมัยตอนผมยังเป็นนักเรียนแพทย์เคยมีสักวันไหมที่อยู่ดีๆท่านพูดชมเชยนักศึกษาแพทย์คนไหนที่ดีว่าเก่งมีนานๆทีนะครับนานๆทีจะหาได้ยากหน่อยนะครับ มีอาหารที่กินแล้วหายง่วงหรือเปล่าถ้าไม่นับน้ำแข็งชากาแฟไม่มีครับแต่ว่าผมเท่าที่สังเกตเวลาคุณชนถามอะไรนะมันมักจะเป็นคำถามที่แปลกๆอยู่เหมือนกันเป็นคำถามที่แปลกๆที่แบบคนเขาไม่ค่อยคิดถึงไอ้เรื่องพวกเนี้ยนะหลายทีแล้วแล้วก็บางทีก็จะมาเป็นชุดๆเลยเวลาที่โดยเฉพาะเวลากลางคืน
ถ้าทางคุณชนน่าจะว่างเวลากลางคืนใช่ไหมมาแล้วก็แบบเอ๊ะจะถามอะไรดีวันนี้เรามาลิสต์คำถามกันดีกว่าแล้วเรามาดูว่าคลิปของผมมันมีอะไรบ้างแล้วลองถามมันทีเดียวรวดเดียวยาวๆนะแต่ผมว่าถ้ามีคนมาอ่านที่คนชนถามเนี่ยน่าจะดีนะอืมถามของแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่ค่อยคิดกันนะครับเราเป็นคนคิดแหวกแนวเราก็จะได้คำตอบที่คนอื่นเขาอาจจะแบบไม่ทันคิดถึงพวกนี้ก็ได้นะครับก็ลองไปดูนะลองไปดูที่คนชนเขาถามไว้แล้วถ้าให้ดีนะ ถ้าเราตอบได้ตอบไปเลยนะครับผมจะได้มาดูด้วยว่าพวกเราเนี่ยหลังจากที่ฟังไปเรื่อยๆเนี่ยมีความคิดอะไรที่ตกผลึกมาจากสิ่งที่ผมพูดบ้างนะครับก็จะช่วยได้เหมือนกันมีเรื่องโรคประจำตัวไม่มีโรคประจำตัวเล่าได้หรือเปล่าก็ได้ครับอยากจะถามอะไรก็ถามมาวันนี้เราให้เฉพาะเมมเบอร์ในการมีสิทธิ์ถามนะครับดังนั้นเราก็จะตอบได้ยาวและครอบคลุมมากกว่าเวลาที่เราตอบคำถามของคนทั่วไปนะครับ ขอบคุณคุณชนนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมาด้วยนะครับเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่อายุน้อยจะแข็งแรงกว่าเด็กที่พ่อแม่อายุเยอะหรือเปล่าอืไม่เสมอไปครับแต่ยิ่งอายุเยอะเนี่ยจะยิ่งมีโอกาสผิดปกติเวลาเกิดมาได้มากกว่าอายุน้อยนะครับหนูคิดถึงแต่วันหยุดเคยคิดอยากจะมีลูกแต่ชีวิตตัวเองยังเอาให้คิดถึงแต่วันหยุดถ้ามีลูกจริงไม่รู้จะเอาแต่คิดถึงวันหยุดเหมือนตัวเองหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เรารู้สึกว่าแก่ขึ้นได้จากสิ่งที่เราเคยทำประจำแล้วเราทำได้ไม่เหมือนเดิมนอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างหรือเปล่าถ้าไม่มีโรคประจำตัว NCD ไม่เป็นสิ่งหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราไม่เข้าใจเด็กผมจะมองเลยนะถ้าเราตามเด็กไม่ทันเนี่ยแปลว่าเราแก่แล้วนะเราแก่แล้วบางทีไอ้ความที่เราทำเด็กไม่ทันเรารู้สึกว่าเด็กมันน่ารำคาญทำไมเขาถึงไม่ฟังเราไอ้อย่างเงี้ยผมมองว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เด็กปัญหาอยู่ที่เราเพราะว่าเราอะเริ่มตกยุคเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเรายังคงทำของเราอย่างเงี้ยเราก็จะติดอยู่ในช่วงยุคของเราไม่มีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้านะครับคือจริงๆต้องบอกอย่างงี้พวก Gen เก่าๆอะ Gen Baby Boomer Millennial อะไรเงี้ยหรือว่าเก่าๆนะมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราจะตามเด็กไม่ค่อยทันแต่เราก็จะมีความเก่งอย่างหนึ่งคือเราคุยกับคนเป็นในเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเด็ก Gen Z เนี่ย Gen Z เนี่ยมันคุยกันทาง Social เยอะเกิดมาก็เกิดมาพร้อมกับ Social คุยกันก็คุยผ่าน Social บางทีคุยกับเพื่อนก็ยังคุยผ่านมือถือทั้งๆที่มันอยู่ห้องถัดไปเนี่ยนะครับงั้นเด็กพวกนี้เนี่ยจะไม่สามารถคุยแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนธรรมดาได้จะไม่ค่อยมีความเก่งในเรื่องนี้นะครับดังนั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะมาเติมเต็มในช่วงแบบนี้ส่วนเด็กเขาจะเติมเต็มให้เราในแง่ของการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับอืม ยาคีโมนอกจากใช้รักษามะเร็งแล้วเอาไปรักษาโรคอื่นอะไรได้อีกได้ครับก็เช่นโรคภูมิต่อต้านตัวเองบางชนิดนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเรามีโรคปอดอักเสบบางชนิดที่ยาทั่วไปไม่ได้ผลเนี่ยเราจะให้ยาคีโมตัวหนึ่งชื่อว่ายา Cyclophosphamide นะครับก็สามารถให้ได้นะครับหรือโรคภูมิถ้าเรามีการต่อต้านปอดเราที่เรียกว่า antibody mediated rejection นะครับเราสามารถให้ยากลุ่มเคมีบำบัดบางตัวได้นะครับเช่น rituximab พวกนี้เป็นต้น นะครับ Carfilzomib Bortezomib นี่ตัวแปลกๆเราก็ให้ได้เหมือนกันนะครับเคยทำคลิปเกี่ยวกับไซนัสไหมครับลองค้นหาแล้วแต่ไม่เจอเคยทำเรื่องภูมิแพ้มากกว่าเพราะว่าไซนัสเนี่ยมันมีหลายมีหลายอย่างโดยเฉพาะไซนัสอักเสบเรื้อรังถ้าเรื้อรังเนี่ยต้องไปหาคุณหมอหูคอจมูกแน่นอนจะไม่สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองได้นะครับไซนัสอักเสบที่เรื้อรังมันจะเป็นให้หายช่วงไหนที่ดูแลตัวเองไม่ดีมันก็จะเป็นนะครับ แล้วถ้าเป็นเรื้อรังเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำให้เป็นคือการล้างไซนัสถ้าเราไม่ล้างไซนัสก็ไม่มีทางที่จะดีขึ้นเดี๋ยวมันดีขึ้นแป๊บเดียวก็เป็นใหม่นะครับแล้วคนพวกนี้บางทีต้องใช้สเตียรอยด์นานเพราะว่ามันอักเสบเยอะสเตียรอยด์นานก็จะตามด้วยการติดเชื้อต่างๆนะครับแล้วไซนัสอักเสบเรื้อรังบางทีก็จะมีโรคแทรกซ้อนเช่นมีเชื้อราอยู่ในนั้นนะครับไม่ใช่เชื้อราที่มันกินไซนัสเรานะแต่มันทำให้เราเป็นภูมิแพ้นะครับนั่นแหละต้องระวังให้ดีอืม คนที่กินฮอร์โมนเสริมเป็นตัวกระตุ้นให้เป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าจริงบางกรณีนะครับคือ Estrogen เนี่ยมันสามารถกระตุ้นให้มันทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้หรือมะเร็งพวกเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับดังนั้นคนไหนที่มีประวัติเนี้ยเราจะไม่ให้กินนะครับ
ตาจะปิดง่วงก็ลองไปทำ burpee สัก20ทีครับเดี๋ยวตาจะเปิดเองนะครับอาหารเสริมต่างประเทศยี่ห้อหนึ่งมีคนมารีวิวว่ากินแล้วมวลกระดูกเพิ่มจาก -3 -2เลยพอไปดูส่วนประกอบมี Strontium Citrate ก็นั่นสิครับนะแล้ว -3 มาเป็น -2 เนี่ยมันของปลอมหรือเปล่าไม่รู้อย่างที่บอกเพราะว่า Strontium มันมีความทึบรังสีนะครับมันก็จะ -2 ได้นะงั้นผมจำได้ว่าสมัยก่อนตอนที่ใช้ Strontium Ranelate ในการรักษาเนี่ยเราจะประเมินผลกันที่ประมาณสัก2ปีหลังจากคุณรักษาไปเพราะว่าปีแรกเนี่ยคุณจะต้องทำปีแรกทั้งปีเลยมั้งคุณจะต้องทำ DEXA Scan 2ครั้งเพื่อเปรียบเทียบกันเพราะว่าคุณจะต้องได้ baseline อันใหม่ baseline อันใหม่หมายความว่าอันนั้นน่ะเป็น baseline ที่เกิดจากความเข้มของ Strontium มันทำให้แบบรู้สึกค่า T-score เนี่ยมันเพิ่มขึ้นโดยที่แบบมันเพิ่มเพราะว่า Strontium มันไปแปะอยู่ตอนนั้นแต่มันไม่ได้เพิ่มเพราะกระดูกมันหนาขึ้นนะครับพอเราได้ baseline มาแล้วเนี่ยอะไรที่หนาขึ้นจากนั้นเนี่ยน่าจะเฉยๆนะเป็นจากกระดูกที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับถ้าอยากกินก็ตามสบายนะ เรื่องไมเกรนมีเรื่องเล่าของลูกแม่ค้าขายปลามักจะปวดไมเกรนตอนช่วยแม่ทุบหัวปลาพอมาแอดมิตโรงพยาบาลหายสนิทกลับไปช่วยแม่ทุบหัวปลาเป็นใหม่เอ่อหมอสงสัยว่าไม่ได้ใช้ไมเกรนปกติส่งซีทีเจอเนื้องอกในสมองอืมเดี๋ยวก็จะเอาไปเล่าเพราะทุบหัวปลาใช่ไหมถึงมาทำให้เราปวดหัวเป็นไมเกรนเป็นเนื้องอกนะครับคราวหน้าเนี่ยลองไปทุบหางปลาดูสิครับว่ามันจะปวดขาแทนหรือเปล่านะครับ เด็กสมัยนี้เป็น Textrovert นั่นสิครับดูจากคำถามชนดูมีจินตนาการดีใช่ครับชนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีจินตนาการบันเจิดนะเขาจะคิดอะไรแปลกๆที่แบบคนอื่นก็ไม่คิดแล้วก็จะถามอะไรที่ประหลาดดีเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะไม่คิดถึงแต่คุณลองไปดูแล้วกันว่าคำถามของคุณชนมันเป็นแบบไหนลองอ่านผมว่ามันจะได้ประโยชน์นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คิดอยู่ในกรอบอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะได้แค่ในกรอบแต่การที่เรามีความจินตนาการสูงเนี่ยมันทำให้เราสามารถมองอะไรที่คนอื่นก็มองไม่เห็นได้นะครับ และการที่เราจะเก่งขึ้นได้เนี่ยมันก็ต้องรู้อะไรที่ปกติคนเขาไม่คิดกันนะครับเพราะถ้าเราคิดตามคนอื่นหมดมันก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นยังไงเลยใช่ไหมครับเป็น Baby Boomer แต่ไม่เหมือนพวกเดียวกันใช้เทคโนโลยีมานานก็ดีแล้วครับ Transdermal ช่วยเรื่องหัวใจคอเลสเตอรอลได้จริงหรือเปล่าอ่ามีทั้งจริงและไม่จริง Transdermal เนี่ยคือมันได้ผลน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับยา Statin ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกะว่าจะใช้ Transdermal ในการรักษาไขมันที่มันสูง ผมจะไม่แนะนำนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราใช้การรักษาเนี่ยเพื่อหวังว่าค่า LDL ของเราจะลดลงมาในคนที่มีโรคที่มันต้องรีบลดลงมาเร็วๆเช่นเบาหวานความดันอย่างเงี้ยนะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองพวกนี้ที่ต้องการลดลงมาเร็วแล้วถ้าเป็นกรณีแบบนี้ผมจะแนะนำ Statin อย่างเดียวถ้าเกิดคุณไปกิน Transdermal เพื่อหวังว่ามันจะลดลงมานะอันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าผลมันไม่แน่นอนเพราะว่าข้อแรกฤทธิ์มันไม่แรงอันที่2คือในแต่ละแคปซูลเนี่ยมันมีเท่าไรไม่มีใครรู้เพราะว่าอะไรไหม อย่างที่ผมเคยเตือนพวกเนี้ยถือเป็นอาหารเสริมดังนั้นไม่มีการตรวจดูปริมาณว่ามันมีอย่างที่เขาอ้างอิงจริงหรือเปล่าถ้ามันไม่มีปริมาณอย่างที่เขาอ้างอิงมันก็อาจจะมีน้อยกว่าก็ได้ดังนั้นถ้าน้อยกว่าบางเม็ดน้อยบางเม็ดเยอะมันกินเข้าไปก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้แค่ไหนถูกไหมครับขอบคุณคุณศาสีประภานี่ครับที่สนับสนุนมานะครับ Melatonin น้อยเกินไปจะทำให้ตื่นมาตอนกลางคืนหรือเปล่าไม่ครับ Melatonin จะมีผลในการนอนหลับในช่วงแรกมันไม่ได้ทำให้เราหลับยาวๆนะครับ ลองยกตัวอย่างคำถามในจินตนาการหน่อยเช่นอืมทำไมหอยหลอดต้องผัดฉ่าด้วยมันจะผัดอย่างอื่นไม่ได้เหรอนะครับเป็นคำถามในจินตนาการของผมนะครับนั่นแหละเคยเจอคนที่เป็นโรคศพเดินได้หรือเปล่าเพิ่งได้ยินวันนี้เขาบอกว่าพบ200รายทั่วโลกชื่อโรคอะไรครับศพเดินได้มันต้องเอามาดูก่อนเนาะเพราะบางทีมันก็ไม่ใช่ศพนะเพราะมันยังไม่ตายใช่ไหมครับอืมนี่แหละบางทีมันตายไปแล้วเราก็ถือว่าเป็นศพเดินได้แต่ถ้ามันยังไม่ตายอันนี้จะไม่ใช่ศพนะครับ เนี่ยเราอ่านแป๊บเดียวหมดแล้วที่ไทยมีนมกาแฟที่ผสม Planstanol เพิ่งเห็นโฆษณาเลยได้ผลออกมาถามก็อยากจะกินดูก็ได้ครับน่าจะเป็นเรียกว่าเป็น gimmick มากกว่าคือทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับพวกน้ำวิตามินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแต่คนก็กินกันใช่ไหมครับ
อยหลอดหมายถึงอะไรหอยหลอดมันก็เป็นหอยชนิดหนึ่งนะครับลักษณะยาวๆคุณลองค้นกูเกิลก็ได้คำว่าหอยหลอดเนี่ยแล้วลองไปดูรูปมันเป็นหอยที่เขาไปหาตามชายทะเลต้องเอาปูนหยอดมาแล้วมันโผล่ออกมานะครับแต่นี่ถ้าโตมาขนาดนี้ไม่เคยกินหอยหลอดนี่น่าเสียดายมันอร่อยมากคุณลองไปกินดูนะครับ อร่อยจริงๆตอนผมกลับไทยผมก็ไปกินหอยหลอดผัดฉ่าคือชอบมากเลยนะครับแล้วที่เมืองนอกเนี่ยมันไม่รู้ไปหาที่ไหนเหมือนกันนะผมไปตามร้านอาหารก็ไม่เจอหอยหลอดนะครับต่อให้เจอคือไม่เคยเจอนะแต่ก็ไม่น่าจะเจอแหละร้านไทยก็ไม่มีขายเอ๊ะมีเปล่ามีมีร้านหนึ่งผมเพิ่งไปเจอเมนูหอยหลอดผัดฉ่าเดี๋ยวผมว่าจะไปกินนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเองด้วยนะครับ ถ้าเรากิน Melatonin มากเกินไปนอกจากฝันแล้วจะมีอาการหลับได้เร็วแต่ตื่นมากลางคืนแล้วนอนต่อไม่ได้จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันครับถ้าจะตื่นมาเนี่ยมันก็ตื่นเพราะว่าเหตุผลอื่นไม่ได้เป็นเพราะว่า Melatonin นะครับ Melatonin แบบ Time Release ก็ดำดิ่งถึงเข้าได้ฮะก็ดำดิ่งถึงเช้าได้นี้ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผัดฉ่าหอยหลอดอร่อยนั่นสิครับผัดแบบอื่นอาจจะไม่อร่อยก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นสิ่งที่เราคิดได้นะครับ อาการมือข้างหนึ่งตกโดยที่สมองสั่งให้ยกขึ้นแต่มือไม่ยกถ้าใช้มือข้างหนึ่งยกขึ้นแล้วปล่อยให้ตกลงเหมือนเดิมประมาณ5นาทีจึงเป็นปกติและไม่เคยเป็นอีก10ปีแล้วเกิดจากสภาพไม่ได้ไปพบแพทย์อันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามีความผิดปกติที่สมองนะครับถ้าสมองเราสั่งแต่มันไม่ยกมันก็คืออัมพาตดีๆนี่แหละนะครับแต่ถ้ามันเป็นชั่วคราวก็แปลว่าตอนนั้นอาจจะมีการอุดตันของเส้นเลือดในสมองตรงนั้นชั่วคราวนะครับเลยเป็นเช่นนั้นนะครับ หรือที่เราเรียกว่า TIA Transient Ischemic Attack นะครับคือการขาดเลือดชั่วคราวแล้วพวกนี้ต้องไปหาหมอเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นซ้ำแล้วถ้ามันเป็นซ้ำคราวนี้อาจจะเป็น stroke ของจริงเลยก็ได้นะครับนั่นแหละงั้นวันนี้เราก็คุยไปเรื่อยๆเนาะมีข่าวไหนอะไรที่แบบน่าสนุกเอามาเล่าให้ฟังบ้างไหมครับเผื่อว่าเราจะมาช่วยกันคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเกิดจากอะไรนะครับต้องมาดูอืมใส่แว่นไม่เห็นขยับแว่นเลยจริงๆขยับแว่นบ่อยฮะทำไมอะมันต้องขยับด้วยเหรอ อืขยับแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมานี่ครับหรือว่าต้องอย่างงี้เหรออันนี้ก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาเนาะหรือว่าเราต้องเอาไปขยับยังไงอย่างงี้ใส่แว่นข้างหลังอย่างเงี้ยเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะขยับไปทำอะไรนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วเราชอบขยับขึ้นๆลงๆเอาไปข้างหน้าถอดข้างหลังก็มันคงเป็นแล้วแต่คนมั้งครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าใส่ก็อยู่นิ่งๆมันก็ดีแล้วนี่ครับใช่ไหมครับ ที่เมืองจีนตอนนี้มีเครื่องดื่มที่กำลังมาแรงคือกาแฟใส่ต้นหอมสดซอยทานแล้วจะได้สารอาหารอะไรบ้างต้นหอมสดมีสารอาหารอะไรอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้นหอมมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแต่ผมชอบนะเดี๋ยวว่าเรากลับบ้านเราไปเอาต้นหอมมาซอยแล้วก็ใส่กาแฟเรากินดีกว่าดีนะครับน่าสนใจนั่นผมน่าลองหอยหลอดฉู่ฉี่ไข่เจียงหอยหลอดไม่เคยกินนั่นสิครับแล้วถ้าเป็นกาแฟใส่หอยหลอดมันจะโอเคไหมอะนะครับ หอยหลอดผัดกาแฟเพราะว่าเวลาทำสเต็กเนี่ยเรายังมีการใช้กาแฟเลยกาแฟคั่วแล้วก็ทาไปบนสเต็กเป็น Rub อย่างหนึ่งนะครับอร่อยเหมือนกันนะครับผมก็เคยทำยินดีต้อนรับคุณกนิษฐ์นะครับที่เข้ามาเป็นเมมเบอร์นะครับวันนี้เราไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์ดังนั้นสามารถถามอะไรที่มันลงลึกกว่าปกติได้แล้วเราจะมีเวลาตอบนะครับเพิ่งดูคลิปวิเคราะห์การเสียชีวิตของคุณป้าในห้องสตรีมนั่นสิครับ พี่เอ๋วความจำดีมากเลยพี่ลืมไปแล้วว่าพี่เอ๋วจะใส่สร้อยข้อมือพี่เอ๋วเล่าเล็กน้อยมากๆต้องขอบคุณพี่เอ๋วดีแหละครับน่าสนุกดีตัวขยับบ่อยแก้เขินพี่เอ๋วเขินใครครับเนี่ยไม่มีอะไรน่าเขินนะครับเราอยู่ที่ห้องของเราเองนะครับเขินก็ไม่ต้องเขินก็ได้นะครับ
กรณีที่เป็น chronic venous insufficiency มีอาการปวดเรื่อยๆมันคืออาการอักเสบที่ทำให้เกิด anabolic resistance ที่ขาหรือเปล่ากล้ามเนื้อกล้ามขึ้นแต่ช่วงบนแต่ช่วงล่างมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยอันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับไม่น่าเกี่ยวจริงๆ anabolic resistance เนี่ยมันสามารถทะลุมันได้ด้วยการทำเทรนนิงที่มันหนักจริงๆนะครับสามารถที่จะแก้ได้อยู่ดีแต่ว่าต้องเป็นเทรนนิงที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเหมือนที่ถ้าได้ดูคุณอาร์มได้ดู Arnold พูดไว้อะเขาจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งคือshock the muscle นะครับเพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายท่าเดิมแบบเดิมเหมือนเดิมมันก็จะชินแล้วนะครับ อาโนก็เลยบอกว่าเนี่ยทุกครั้งที่เราไปยิมนะเราจะมีวิธีในการยกที่มันไม่เหมือนเดิมเลยอย่างปกติยกจากเบาไปหนักคราวนี้ยกจากหนักไปเบาอะไรเงี้ยหรือบางทีหนักๆเบาๆสลับไปเรื่อยๆหรือว่าทำท่านี้แล้วไปทำอีกท่าหนึ่งให้ร่างกายมันไม่สามารถจดจำตัวกระตุ้นได้มันก็เลยต้องปรับตัวตลอดเวลากล้ามเนื้อก็จะมีการพัฒนานะครับนั่นแหละที่ญี่ปุ่นมีเครปข้าวมันไก่ด้วยนี่ไม่เคยกินเหมือนกันนะนี่แปลกดีนะครับนี่น่าสนใจเครปข้าวมันไก่อืมเนาะ อันนี้ความต้องการทางเพศน่าจะไม่มีในนักศึกษาแพทย์ตอนเรียนแพทย์หรือเปล่าไม่ครับมีปกติไม่งั้นน่าจะเรียนไม่มีสมาธิมีเป็นปกติครับไม่ได้แปลกอะไรนะครับใส่แว่นอยู่ไม่มีดั้งเลยขยับบ่อยอาจจะเป็นไปได้ขอบคุณคุณโอเคนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืม อ้อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ Venous insufficiency ซึ่งก็คือเส้นเลือดขอดนั่นเองมันจะมีโรคแปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมเพิ่งจะวินิจฉัยไป2คนติดไม่รู้มันมาเพราะอะไรทำไมไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องมีมาพร้อมกัน2คนเลยคือคนแรกเนี่ยอ่าก็ตรวจอยู่กับเนี่ยตรวจที่เป็นคนปลูกถ่ายปอดอะแล้วก็มีขาบวม2ข้างตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นจากยาที่เรากินหรือเปล่าเพราะยาลดความดันตัวหนึ่งชื่อ Amlodipine หรือว่ายากลุ่มแคลเซียม Channel Blocker เนี่ยมันทำให้ขาบวมได้จากการเก็บน้ำไว้ครับเราก็หยุดยาเปลี่ยนเป็นตัวอื่นขามันยังบวมอยู่ดีแล้วตอนหลังมาสังเกตทำไมข้างซ้ายมันบวมกว่าข้างขวาเราคิดมันอาจจะมีริ่มเลือดอุดตันสักที่หนึ่งก็ไปทำอัลตราซาวด์ขา2ข้างก็ไม่เจออะไรนะครับก็ไปเจอเพื่อนผมตรวจไปตรวจมาก็ไม่เจออะไรอยู่ดีสุดท้ายผมมาตรวจอีกทีมันไม่ใช่ปกติแล้วถ้าเราหาที่ขาไม่เจอมันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่ทำให้ขาข้างซ้ายใหญ่กว่าขาข้างขวาแล้วก็ต้องมีการอุดตัน เราก็เลยไปทำMRV นะครับก็คือ MRI นั่นแหละแต่ว่าฉีดสีเข้าไปในเส้นเลือดของช่องท้องส่วนล่างนะครับแล้วก็ไปเจอโรคหนึ่งก็คือมันมีอ่าตรงนี้ช่องท้องของเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดแดงใหญ่กับเส้นเลือดดำใหญ่คู่กันนะครับเส้นเลือดดำใหญ่เนี่ยข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยมันอาจจะมีเส้นเลือดแดงอันหนึ่งไปพาดทับมันนะครับเส้นเลือดแดงนี้คือ iliac artery นะครับแล้วเส้นเลือดดำเนี่ยมันโดนทับ พอมันโดนทับมันก็เลยทำให้เลือดข้างล่างเนี่ยไหลกลับไปที่หัวใจไม่สะดวกนะครับและนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดขาข้างหนึ่งบวมแล้วถ้าเราแก้ไขโดยการไปใส่สเตนต์ในเส้นเลือดดำเนี่ยมันก็แก้ไขภาวะนี้ได้เลยนะครับภาวะนี้ถ้าเกิดใครเรียนแพทย์มาก็บอกไว้เลยนะครับว่ามันชื่อ May Turner Syndrome นะครับผมเพิ่งจะวินิจฉัยไป2เคสติดๆเลยด้วยอาการที่แบบอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็ตรวจร่างกายแล้วน่าจะเป็น May Turner นะ เราลองไปตรวจ MRV ดูซิว่าเจอหรือเปล่าปรากฏว่าเจอครับแก้ไขได้ตอนแรกก็ผ่านมาหลายคนแล้วไม่เจอว่าเป็นอะไรสักทีเราก็บอกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเนาะลิงลพบุรีเห็นว่าจำนวนลดลงแต่ยังเยอะอยู่ดีมันฉลาดรู้ว่าจะมีคนมาจับหนีไปอยู่ที่ใหม่ก็นั่นสิครับ Walking Corpse Syndrome เป็นโรคแปลกทางจิตอันนี้ไม่ได้ไปดูเหมือนกันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มั้งครับอาจจะเป็นพวกติดยาอะไรสักอย่างเลยก็ได้นะเหมือนที่ซานฟรานที่เขาแบบใช้ Fentanyl อะนะครับก็เป็นแบบนั้นก็มี แบคทีเรียกินเนื้อคนตอนนี้ระบาดที่ญี่ปุ่นไม่แปลกครับคราวที่แล้วมันก็ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมผมก็เคยทำคลิปไปแล้วไงครับที่ญี่ปุ่นที่เดียวกันเลยแบคทีเรียตัวเดียวกันเลยนะครับ Strep pyogenes ใช่ไหม Streptococcus group A ผมเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับสามารถใช้คลิปนั้นเป็นตัวย้อนกลับไปฟังก็ได้มันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยแหละไม่ได้แตกต่างมาจากเดิมดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องตื่นตกใจทุกครั้งไปที่มันมีอะไรระบาดก็ได้เพราะว่าผมก็เคยทำไปแล้วคุณก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับแบคทีเรียกินเนื้อคนผมพูดไว้2-3คลิปแล้วมั้งนะฮะแว่นเลยเกาะจมูกอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเครียดจะไม่ท้องถ้าไม่เครียดจะท้องได้ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับสมูททีถ้าใส่ผักใบเขียวเม็ดอัลมอนด์เบอร์รี่โยเกิร์ตเพื่อเป็น meal replacement บางมื้อได้ครับ
ถ้ามันอร่อยนะเออเพิ่มน้ำหนักในการเล่นขามาได้เรื่อยๆแต่แค่แรงของขาที่เพิ่มขึ้นส่วนกรามไม่ขยับเลยไม่เป็นไรครับเราต้องกินให้ถึงก็พอนะครับหรือทำแบบผมก็ได้ผมก็ไปทำเครื่องมันเรียกว่าเครื่องอะไรเราไม่เคยเรียกเครื่องชื่อถูกสักทีเลยที่ไปดันขาแล้วกัน Leg Press นั่นน่ะทำแบบผมก็ได้ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเค้กปลาช่อนเคยครับอร่อยดี พ่ออายุ58ตอนนี้เลิกสุรามาได้เกือบ2ปีดื่มมาตั้งแต่อายุ20หงุดหงิดง่ายควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ชอบเสียงดังตะคอกอันเนี้ยบางทีมันเป็นอาการทางจิตนะต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่เราใช้ของพวกเนี้ยมานานๆเนี่ยสุรายาเสพติดถ้านานขนาดนั้นแล้วเนี่ยบางทีสมองมันเสียแล้วเสียเลยนะครับไม่กลับมาเป็นปกติอีกเลยมันเลยทำให้เราต้องมาพึ่งการใช้การรักษาอย่างอื่นโดยการใช้ยาอย่างงั้นเนี้ย ถ้าเรามีอารมณ์ไม่ปกตินะบางทีต้องไปปรึกษาหมอทางด้านจิตเวชนิดหนึ่งนะเขาจะมียาที่สามารถควบคุมทำให้อารมณ์มันดีขึ้นได้นะแล้วบางทีเขาก็จะต้องซักประวัติไปด้วยว่ามันมีเหตุอะไรที่ทำให้คุณพ่อมีอาการแบบนั้นบางทีมีสาเหตุอื่นที่เขาอาจจะไม่บอกเราก็ได้หรือบางทีไม่กล้าบอกกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับต้องให้จิตแพทย์เขาไปค้นดูนะครับช่วงแรกไม่ดื่มเลิกดื่มไม่เป็นมาเป็นตอนหลังนี้ต้องไปดูนะครับ เราบอกไม่ได้หรอกว่าเป็นที่ฮอร์โมนหรือสารเคมีในสมองแต่ส่วนใหญ่ฮอร์โมนเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับน่าจะเป็นสารเคมีในสมองเสียมากกว่าหรือบางทีก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขาเครียดจริงๆนะครับเด็ก5 ปีมาด้วยอาเจียนซึมทุกวันที่12ของเดือนเป็นมา3เดือนหมอส่งเอ็กซเรย์คิดว่ามันผลปกติแนะนำ GI เด็กโรงพยาบาลให้ประวัติว่ามีอาการในวันที่12-13และอาการจะดีขึ้นหมอบอกแปลกมากก็ไม่ได้แปลกอะไรพวกนี้มันเป็น cyclic เราต้องไปหาดูว่าวันพวกนั้นมันมีอะไรนะครับ โดยทั่วไปอะถ้าเกิดเป็นวันที่12เนี่ยคราวหน้าก็ให้เขามาแอดมิตวันที่10สิเออมาแอดมิตวันที่10เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่ไม่ใช่ปัจจัยที่บ้านหรือเปล่านะครับเราจะได้รู้ว่าถ้าอย่างงี้เป็นนะแล้วเด็กนี่คือเราเป็นเด็กเพศไหนเนี่ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะไม่รู้เหมือนกันเด็ก5ปีเพศไหนไม่รู้เหมือนกันถ้าอาเจียนเพลียซึมเนี่ยเราไม่ควรจะดูเรื่องท้องนะเราควรจะดูเรื่องสมองมากกว่านะครับอืมใช่ไหม แล้วเขาตรวจอะไรอย่างอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตรวจอะไรบ้างนะครับในเด็กเนี่ยถ้าเกิดมีการซึมเพลียเราต้องระวังเรื่องของเนื้องอกในสมองก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่จะไปหาอย่างอื่นนะครับเปลี่ยนสีในตาแบบถาวรได้ด้วยเหรอเนี่ยใช้วิธีสักสีลงในตามันก็เรียกอะไรอะมันทำไม่ได้ครับเปลี่ยนได้อย่างเดียวคือไอ้ตาขาวเนี่ยสักไปในตาขาวเนี่ยได้อยู่แต่ตาดำเนี่ยไม่ได้นะครับ เม็ดเลือดเม็ดขาวชนิดเฉียบพลันเป็นพันธุกรรมหรือเปล่าบางส่วนเป็นบางส่วนไม่เป็นครับทำ L-Sit Hold กับบาร์คู่ได้15วิอันนี้นานมากเลยครับผมทำได้แค่3วิก็ไม่ไหวแล้วกลิ่นบุหรี่ที่ลอยเข้ามาในบ้านเราใช้ผ้าปิดจมูกช่วยป้องกันความเสี่ยงจากการดมกลิ่นบุหรี่ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับเอาพัดลมเป่าไปออกดีกว่านะหมอที่ตรวจทอมว่าทำไมปวดท้องไม่หายสาเหตุไม่เจอมากระซิบว่าให้ส่งตรวจท้องไหมสรุปว่าท้องแต่เถียงเป็นละเมิดสิทธิคนไข้ใช่ครับผมก็เคยเจอตอนผมอยู่ประเทศไทยมีทอมมาตรวจทอมนี่ทอม Hunt เลยคือทอมแบบเรียกอะไรอะเหมือนผู้ชายเลยนะครับแล้วก็ปวดท้องน้อยด้านล่างมามี2เคสซึ่งผมเมื่อวานผมก็ตอบคนหนึ่งไปคือคนหนึ่งเนี่ยเอ่อเป็นทอมแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันก็เนี่ยเขาก็มากับแฟนเขาอะใช่ไหมแล้วปรากฏว่าเราก็ตรวจก็ไม่ได้เจออะไรตอนหลังเราก็ไม่ได้แล้วต้องไปตรวจภายในต้องตรวจดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าทอมคนนั้นเป็นตั้งครรภ์นอกมดลูกแล้วกำลังจะแตกด้วยนะครับคือต้องผ่าตัดด่วนถ้าไม่ผ่าตายเลยนะถ้าทอมไม่บอกเรานี่ไม่รู้เลยนะใช่ไหมแล้วเขาเหมือนผู้ชายอะทุกประการเลยแล้วต่อให้คุณรู้ว่าเป็นทอมก็ตามใครจะไปคิดว่าทอมท้องอะใช่ไหมไม่มีคนคิดส่วนอีกคนหนึ่งทอมมาเหมือนกันอ่า ปรากฏว่าอุ้งเชิงกรานอักเสบรุนแรงถึงปวดท้องนะครับต้องไปตรวจภายในถึงจะรู้ไม่งั้นก็ไม่รู้แล้วใครจะไปคิดล่ะว่าทอมจะเป็นได้คือไอ้การเกิดอุ้งเชิงกรานอักเสบมันเกิดได้อย่างเดียวเลยคือคุณต้องมีเพศสัมพันธ์โดยการสอดใส่อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าอย่างถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคนข้ามเพศเราจะขอเรียกเขาว่านายเพราะเขาเป็นทอมทุกอย่างเป็นทอมหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราอยากเรียกเขาเป็นนาย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเรียกเขาเป็นนายแล้วผมไม่สงสัยว่าเขาเป็นท้องนอกมดลูก
ผมไม่สงสัยว่าเขาเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบแล้วผมไม่รักษาสิ่งที่ตามมาคือเขาตายแน่ๆนะตายชัวร์เลยด้วยนะเออดังนั้นเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าคุณคิดจะใช้คำว่านายหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องมีข้อยกเว้นเวลามาหาหมอคุณต้องบอกหมอทุกครั้งว่าคุณเป็นอย่างงี้นะครับคุณเป็นคนข้ามเพศหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่บอกหมอแล้วมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้นมานะผมต้องบอกเลยว่าผมปกป้องหมอ100%แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของหมอด้วยที่จะต้องไปนั่งถามว่าคุณเป็นนายจริงหรือคุณเป็นคนข้ามเพศหรือเป็นอะไรนะครับเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนไข้ถ้าจากจะแบบถ้าสุดท้ายแล้วเขาสามารถผ่านร่างกฎหมายที่ถ้าคนข้ามเพศแล้วสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนคำนำหน้าได้มันต้องเป็นหน้าที่ของเขาเหมือนกันที่ต้องแจ้งแพทย์ไม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมเขาเป็นอะไรมาแล้วรักษาผิดเดี๋ยวเขาแย่อีกนะครับ ขอบคุณคุณจันทนีนะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณ CT PCS เข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับวันนี้เราตอบคำถามเมมเบอร์เท่านั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักเราก็อาจจะต้องไปแล้วเหมือนกันเนาะ Cyclic vomiting Cyclic vomiting เรามักจะเจอในคนที่ใช้กัญชานะคนที่ใช้กัญชาเราเจอ Cyclic vomiting syndrome ได้นะในเด็กเนี่ยน่าจะยากอยู่แต่แน่ๆเราต้องแน่ใจก่อนว่าในสมองไม่มีก้อนอะไรสักอย่างถึงจะโยงไป Cyclic vomiting นะครับแล้วก็ต้องแน่ใจว่าไม่มีโรคอื่นที่ทำให้เป็นแบบนี้เช่นโรค adrenal insufficiency นะครับเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับต้องหานะครับ ข่าวที่เดนมาร์กสั่งเรียกคืนบะหมี่ซัมยังรสเผ็ด3ชนิดที่เผ็ดเกินไปเรียกอาหารเป็นพิษนะครับเผ็ดทำให้เสียชีวิตได้จริงหรือเปล่าตัวมันเองไม่ทำให้เสียชีวิตหรอกครับแต่ว่าผลของมันอาจจะทำให้เสียชีวิตเช่นถ้ามันเผ็ดจนเกินไปบางคนไปโดนตรงหลอดลมเนี่ยแล้วมันบวมนะครับหายใจไม่ออกก็ตายได้นะครับหรือสำลักความเผ็ดลงไปเข้าปอดไปก็ตายได้เหมือนกันนะครับสูตรผักปั่นน่ะผมไม่เคยทำเองดังนั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าต้องใช้สูตรอะไรนะครับ กินมะเขือเทศไปเลยหัดกินบ้างตอนนี้ดอยคำเป็นน้ำมะเขือเทศผสมน้ำผลไม้รวม98%ม็อกเทลจะหวานหน่อยก็ดีแล้วครับคนดื่มเหล้าเป็นประจำเสื่อมอะไรบ้างก็ตับก็มีปัญหาใช่ไหมครับเม็ดเลือดแดงก็จะมีปัญหาได้หรือบางคนก็ภูมิต้านทานมันอ่อนแอลงนะครับมีโรคหยุดหายใจในขณะหลับนะแล้วก็ที่สำคัญคือสมรรถภาพทางเพศเสื่อมแน่นอนนะครับจากแอลกอฮอล์ขอบคุณคุณพันนิตาเคนะครับที่สนับสนุนมานะ เราเฉพาะเวลาเห็นอาจารย์รุ่นพี่เพื่อนวิเคราะห์เคสยากๆได้จะจดไว้อ่านหรือเปล่าไม่ค่อยครับจะจำไปเลยอา Leg press ดูท่าต้องใช้แทน leg extension เป็นเข่าฉิ่งอืมนั่นสิถ้าเป็น knock knee คุณลองหาอะไรมาวางไว้ตรงกลางหาอะไรมาวางไว้ตรงกลางระหว่างเข่าสองข้างเนี่ยอาจจะช่วยได้นะครับทำไมเราไม่ใช้ Cordotomy แทนมอร์ฟีนหรือคนที่ไม่อยากเจ็บต่อไปทำ Cordotomy ได้หรือเปล่าได้แต่มันไม่ได้ทำแล้วมันได้ง่ายทุกครั้งทุกครั้งที่เราจะผ่าอะไรสักอย่างเนี่ยต้องแน่นอนก่อนว่ามันมีผลข้างเคียงแล้วมีโอกาสที่จะมีปัญหาได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ครับทอมเป็น Bisexual หรือเปล่าไม่ใช่ครับแต่คนนั้นก็อาจจะเป็นก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันอืม ตอนทำงานเคยถามเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับของเด็กแล้วผู้ปกครองให้บอกว่าเด็กจะชอบเดินละเมอในช่วงวันพระวันอื่นไม่เป็นเลยส่งไปปรึกษากุมารแพทย์เรื่องการนอนหลับแบบนี้เด็กเดินละเมอเกิดจากเด็กของเขาเองนะครับมันเป็นของเด็กเองแล้วมันก็หายเองได้ด้วยแบบเนี้ยนะครับแต่พ่อแม่ชอบเอาไปผูกกับวันอะไรสักอย่างวันพระวันโกนวันผีออกผีเข้าอะไรเงี้ยก็จะชอบไปผูกอย่างนั้นแต่จริงๆไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับลูกสาวเป็นทอมแนะนำลูกให้ไปตรวจภายใน25แล้วฉีดวัคซีน HPV เขาก็ไปดีแล้วครับอืม ชอบดูคลิปออกกำลังกายมากเลย มีวิธีทำให้ยกเวตหรือดึงข้อได้หลายๆครั้งไหมครับฝึกครับคือส่วนตัวผมก็ไม่ได้อยากจะดึงข้อหลายๆครั้งนะเดี๋ยวนี้ผมก็ดึงแบบอย่างมากก็10ทีอะนะครับคือสมัยก่อนผมจะทำเซตละ20ทีแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วขี้เกียจทำอย่างอื่นดีกว่านะครับมันก็จะเป็นช่วงๆแต่ถ้าเราอยากจะทำได้เรื่อยๆก็ต้องทำบ่อยๆอะคือเราต้องทำจนมันเมื่อยเลยเช่นตอนแรกเราอาจจะแรงเยอะเราก็ทำ explosive pull up ก่อนใช่ไหมครับ
แล้วพอเราเริ่มล้าเราก็ทำเป็นเนกาทิฟนะดึงขึ้นไปแล้วก็ลงมาช้าๆอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็จัมป์ negative คือกระโดดขึ้นไปเกาะแล้วค่อยๆลงมาทำเรื่อยๆนะครับคือ progress down แทนที่จะเป็น progress up นะครับ progress up หมายความว่าเราต้องทำจากง่ายไปยากอันนี้เราทำจากยากไปง่ายมันก็จะทำให้เรามีความทนทานความอึดสูงขึ้นในการทำนะครับขอบคุณคุณบุญทริกนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราใช้กฎเกณฑ์กรุ๊ปเลือดแบบ Levine ไม่แน่ใจว่าชื่อแบบนี้เมื่อไหร่ครับ มนุษย์เราก็มีหมู่เลือดอันหนึ่งชื่อ Levine เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่หมู่เลือดหลักอะทั่วไปเราไม่สนใจอะไรนะครับคือหมู่เลือดหลักเราก็ใช้พวกหลักๆ ABO RH แค่เนี้ยแต่แน่นอนมันต้องมีอย่างอื่นมี Duffy Kell Lutherland Levine อย่างเงี้ยแล้วมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยซึ่งผมก็ไม่ได้ไปสนใจมันเพราะว่ามันถือว่าเป็น minor blood group minor blood group เนี่ยเวลาที่เราให้เลือดผิดหมู่อะมันเกิดปฏิกิริยาได้แต่มันน้อย ดังนั้นเราจึงไม่สนใจมันนะเหมือนหมาที่มันมีหมู่เท่าไร19หมู่หรือกี่หมู่ไม่รู้ใช่ไหมครับขอบคุณคุณซองนะครับที่เข้ามาเป็นเมมเบอร์นะครับวันนี้เราอย่างที่บอกตอบเฉพาะเมมเบอร์นะครับอายุ39หลับตื่นมาแล้วตาแห้งต้องใช้น้ำตาเทียมอาการคันทุกวันดังนี้เสี่ยงเป็นอะไรหรือเปล่าตาแห้งเพราะทำตาสองชั้นและแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมา2ปีแล้วอืมถ้ามันเป็นตอนเช้าเนี่ยนะมันต้องระวังว่ากลางคืนมีอะไรไปโดนตาเราเรื่อยๆหรือเปล่าเช่นพัดลมลมแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้เราตาแห้งตอนเช้าได้นะพวกนี้อืมนั่นน่ะเป็นอาการหลักเลยนะครับลูกชอบละเมอเดินตอนเช้าตื่นมาถามเขาจำไม่ได้แบบนี้ต้องไปพบแพทย์หรือเปล่ากลัวลูกตกบันไดส่วนใหญ่ไม่ต้องนะครับพวกเนี้ยมันหายของมันเองเวลาที่อายุเยอะขึ้นแต่ถ้าเรากลัวเราก็พาไปตรวจก็ได้นะครับมันก็จะมียาบางตัวที่ทำให้เขากินแล้วก็หลับได้นะครับพรุ่งนี้ไลฟ์อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพื่อสงสัยว่าหลานชายของเขาเสพกัญชาแล้วติดตามความเห็นผมคิดว่าเขาควรจะได้เรียกเด็กมาถามตรงๆหรือควรจะบังคับพาไปหาหมอตรวจควรเรียกเด็กมาถามตรงๆแล้วก็ถามแบบไม่ใช่ถามแล้วจ้องจับผิดหือกลิ่นกัญชาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเราต้องไม่จับผิดนะครับเวลาเราคุยเรื่องเด็กที่เขามีโอกาสผิดได้เนี่ยสิ่งที่เด็กไม่ชอบมากที่สุดก็คือการที่เรามาคอยจับผิดอย่างเงี้ย มันจะไม่มีใครเด็กคนไหนอยากจะเข้าหาเราเลยนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราต้องการแก้ไขพฤติกรรมอะไรของเด็กสักอย่างเราต้องทำตัวเป็นพวกเดียวกับเด็กต้องเข้าใจเด็กจริงๆไม่ใช่เข้าใจเด็กแต่แบบพูดแต่ปากว่าเข้าใจแต่จริงๆในหัวเนี่ยเราตั้งป้อมไว้อยู่แล้วว่าเราอยากจะให้เด็กเป็นไปอีกแบบหนึ่งนะครับขอบคุณคุณ Hoshi นะครับที่สนับสนุนมานะครับเห็นข่าวในไทยมีช้างคลอดลูกแฝดเพศชายหญิงคู่แรกของไทยน่าจะเป็นคู่แรกของโลกด้วยเห็นดูแล้วครับ พาโรซี่ไปเที่ยวหรือเจอสัตว์อื่นเขาเห่าหรือวิ่งไล่ไม่เห่านะครับเล่นด้วยแม่เพิ่งตรวจพบลิ้นหัวใจติ่มหมอบอกว่าต้องฉีดสีกับผ่าตัดเปลี่ยนขอคำแนะนำว่าตอนนี้ไปไม่ถูกเลยช็อกถ้าลิ้นหัวใจตีบหมอบอกต้องฉีดสีกับผ่าตัดเปลี่ยนอันนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ต้องไปไม่ถูกนะคือทำตามที่คุณหมอเขาว่าเนี่ยแหละถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ผ่าตัดเนี่ยบางทีอาการมันจะเป็นรุนแรงขึ้นจนถึงขั้นหัวใจมันทำงานไม่ได้อันนั้นเนี่ยอันตรายกว่าเดิมอีกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำตามที่คุณหมอเขาบอกนี่แหละถูกแล้วนะครับแมวสีส้มดีขึ้นบ้างหรือเปล่าอยากรู้ว่าสู้ไหวไหมอันนี้อืมอาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปตรวจดูเนาะคล้ายๆเรื่อง iMessage You Message เลยในการพูดกับเด็กสมัยนี้ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วบางทีเนี่ยการสื่อสารเรื่องที่มันยากๆน่ะเรื่องที่ดูน่าจะเป็นปัญหาหรือเถียงกันได้เนี่ยมีคำแนะนำอย่างหนึ่งนะคุณเขียนเสีย เขียนเลยเขียนมาเป็นกระดาษแล้วเอาไปให้เขาอ่านการเขียนเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือทำให้คุณเรียบเรียงความคิดของตัวเองออกมาเป็นขั้นตอนได้นะครับมันจะตัดคำพูดที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมดเลยอะเหมือนกับว่าถ้าเราไปเจอคนต่อหน้าเนี่ยมันจะมีปัญหาทางด้านเราจะพูดยังไงให้มันถูกต้องเราจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับแต่การเขียนเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้เลยนะครับแล้วมันจะสั้นๆน่ะเขียนอะไรได้เข้าไหนก็เขียนเอาไปแล้วก็เอาไปยื่นให้เขาดูนะครับ คนเขียนก็จะมีเวลารวบรวมความคิดของตัวเอง คนอ่านมันก็จะไม่ต้องตอบโต้ทันทีถูกไหมบางคนถ้าต้องตอบโต้ทันทีมันจะเกิดอะไรขึ้น
เราจะเป็น defensive ขึ้นมาทันทีเลยคือเราจะปกป้องตัวเองเราจะไม่ใช่แบบเฮ้ยอยู่ๆมาด่าโจมตีเราก็ต้องปกป้องตัวเองไว้ก่อนนะครับแต่การที่เราได้ไอ้จดหมายที่เขาเขียนมาอ่านเนี่ยมันทำให้เราได้พิจารณาแล้วเราดูว่าเราจะตอบว่ายังไงดีในการเขียนต่อไปนะครับอันนี้ใช้ได้กับทั้งเด็กผู้ใหญ่คนในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้การคุยแล้วมันยากๆเนี่ยเราเขียนออกมาจะดีกว่านะครับเด็กที่นอนกัดฟันคือเครียดใช่ไหมครับไม่ใช่ครับทำ decline row pull up กับบาร์ต่ำพาดเอาขาพาดเก้าอี้ อันนี้เป็นยังไงนะ pull up กับบาร์ต่ำเอาขาพาดเก้าอี้อ้อพอเข้าใจแล้วหรือถ้าดัมเบล kickback ที่เล่นช่วง lat แล้วเสียงสะบักดังเจ็บด้วยมีวิธีเล่นยังไงให้ไม่เจ็บลดความหนักลงมาอันเนี้ยต้องลดความหนักลงมาก่อนเพราะว่ามันเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันจะมีกล้ามเนื้อบางส่วนของคุณเนี่ยทำงานผิดนะครับพอทำงานผิดมันจะกึกๆแล้วมันจะเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีก็คือคุณต้องวอร์มมากๆก่อนเลยนะครับวอร์มถ้าเราอยากจะวอร์มด้วยน้ำหนักนะให้เลือกน้ำหนักที่เบาแล้ววอร์มของเรานี่หมายความว่าทำไปจนกว่าจะเมื่อยนะครับให้ร่างกายกล้ามเนื้อของเรามันจำ motion ในการเคลื่อนไหวท่านั้นให้ได้ โดยที่ไม่มีเสียงกึกๆสักครั้งเดียวนะครับทำไปบางคนทำ30ครั้งได้ก็ทำ30ครั้งถ้าทำ100ครั้งได้ก็ทำ100ครั้งถ้ามันเมื่อยที่ครั้งที่100ให้มันเมื่อยแค่ครั้งที่100นะครับทำอย่างนั้นไปก่อนแล้วพอได้ปุ๊บเนี่ยค่อยมาเพิ่มน้ำหนักนะครับต้องวอร์มแบบนี้นะบางทีแค่วอร์มเฉยๆมันก็เหนื่อยแล้วมันก็เมื่อยแล้วไม่เป็นไรดีด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันต้องเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีแก้นะอย่าเพิ่งไปเล่นหนักให้วอร์มอย่างนี้ก่อนนะครับ น้องพินเป็นสัตวแพทย์ดีแล้วครับแมวส้มก็ได้เกลือทุกวันน้ำเกลือทุกวันนะแต่ก็กินได้เยอะดีแล้วครับสมาชิกมีหลากหลายดีครับอืมขอบคุณคุณโฟ้งนะครับที่สนับสนุนมาสำหรับวีกเอนด์นะครับจิมมี่จะรีบไปกินทุเรียนเที่ยงนี้ทานอะไรดีไม่รู้เหมือนกันครับบางทีแมวก็กระโดดไปนอนบนแอร์อืมก็ดีนะครับนอนกับฟันในเด็กสามารถพบได้ประมาณ40-70%พบในช่วงทำฟันที่ฟันกำลังขึ้นอ่าหายเองก็ได้นะครับ แมวบางทีมันก็ไปซ่อนตัวเหมือนกันเนาะมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่เดิมบางทีมันเบื่อมันก็เฮ้ยเราอยากจะเราอยากจะเฝ้าอยู่กับที่เดิมมันก็ไปอยู่ที่เดิมได้อืมเหตุที่ต้องไปฝากร้านเราก็เอาร้านมาฝากเราไม่ใช้แก้วเก็บความเย็นไม่ใช้ครับก็กินอันนี้ไปแหละง่ายดีเนาะ Rose ติดผมหรือเปล่าถ้าผมมีขนมอะมันติดมากเลยนะครับขอบคุณคุณ PCW นะครับที่สนับสนุนมานะครับนี้เราให้ลูกโป่งแล้วกันนี่ ลูกโป่งแล้วก็อาจจะเอาพลุไปก่อนวอร์มด้วยท่า incline pull up เราก็ต้องวอร์มด้วยท่าที่เราจะใช้ออกกำลังกายสิครับนะมันจะได้เหมือนกันชอบคำถามทั่วไปหรือการแพทย์มากกว่าก็พอๆกันนะครับไม่ได้อะไรมากแต่เดี๋ยวสักพักวันนี้ก็ต้องไปแล้วแหละเพราะว่ามัน2ชั่วโมงแล้วนะส่วนพวกเราก็ต้องนอนแล้วล่ะถึงแม้ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันเสาร์ก็ตามเราก็พักผ่อนได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยวันเสาร์แล้วเราจะต้องอยู่ให้ดึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราจะต้องไปเปิดดูซีรีส์จนถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้นก็ได้เสียสุขภาพเรานะครับแต่จะทำนานๆทีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเราอยากจะนอนดึกเราก็นอนได้เราไม่ได้แบบจะต้องเข้มงวดกับตัวเองเสียทุกอย่างไปนะครับ ลูกช้างทำงานพวกนี้ปกติลูกช้างทำงานทุกวันอยู่แล้วนี่ผมไม่เคยเห็นลูกช้างหยุดสักวันเลยใช่ไหมครับงานไม่มีก็ยังไปหาทำจนได้เนาะใช่ไหมเนี่ยแต่ละคนแบบวันเสาร์ชอบหางานทำก็ดีนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีช่วยเหลือโลกมนุษย์นะครับเราจะต้องตั้งเป็นขบวนการ Avenger เป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือโลกมนุษย์เพื่อให้พ้นภัยของการลุกลามจาก
ต่างดาวนะครับคุณเพียวกับคุณลูกช้างก็เป็นหัวหน้าหน่วยนะครับในการทำงานวันเสาร์เพื่อผลประโยชน์แก่มวลมนุษยชาตินะครับเป็นภาระอันยิ่งใหญ่ที่หาผู้ใดเปรียบได้ยากนะครับทำคุณประโยชน์ให้กับอ่าโลกของเราปัจจุบันนี้นะครับถ้าขาดลูกช้างและคุณเพียวไปเนี่ยก็อาจจะทำให้โลกของเราเนี่ยไม่มีความสงบสุขนะครับเกิดแต่ความวุ่นวาย นี่แหละดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรักษาความสงบสุขให้กับโลกมนุษย์นะครับนำสันติสุขสู่มวลมนุษยชาตินี่แหละนะครับคุณซีซันก็เหมือนกันนะครับนี่เป็นแม่ทัพคนที่3ที่สามารถช่วยเหลือโลกมนุษย์ของเราได้นะครับและต่อไปถ้าเรามีหลายๆคนปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนที่ไปช่วยเหลือจักรวาลทางช้างเผือกของเรานะครับมิวแทนมนุษย์กลายพันธุ์มีจริงไหมครับมันไม่มีเหมือนกับในหนังหรอกครับนะ แปลงร่างเป็นกิ้งก่าเป็น Wolverine อะไรเงี้ยไม่มีนะครับหรือแบบ Magneto ควบคุมแม่เหล็กได้มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับมันไม่มีคนเป็นแบบนั้นพรุ่งนี้ไฟล์เช้ายังจัดกระเป๋าไม่เสร็จเลยมึนหัวอยู่ถือว่าเสร็จแล้วแล้วกันเอาที่มันจัดไปแล้วเอาอันนั้นไปนะครับดีแล้วครับขอบคุณคุณปริยากรนะครับที่สนับสนุนมานะครับแต่เขาเก่งเป็นพิเศษก็ถ้าในหนังมันก็เก่งเป็นพิเศษได้ครับแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงมันก็ไม่มีอะไรที่ทำแบบนั้นได้นะครับฝากเล่น Galosi ประมาณนั้นนะครับ มีวิธีที่จะไม่เจ็บคือต้องไปเล่นยิมนาสติกลิงแล้วก็ใช้ Force Grip ทนเจ็บข้อมือหน่อยผมว่านะคุณอาจจะเล่นหนักเกินไปก็ได้นะบางทีเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องเล่นหนักทุกครั้งนะอย่างผมก็ไม่ได้เล่นหนักทุกครั้งใช่ไหมครับบางทีเราก็เล่นเบาหรือบางทีก็จะเป็นท่าที่เราวอร์มอัปแล้วก็ใช้น้ำหนักขนาดวอร์มอัปนี่แหละแต่เล่นจนกระทั่งมันเมื่อยก็ได้นะครับมันก็ได้ผลเหมือนกันนะครับแล้วบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อเล็กๆเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับ อย่างบางทีเนี่ยถ้าคุณเห็นผมเล่นเวตในคลิปหลังๆเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าคุณอาจจะเห็นผมเล่นกล้ามเนื้อที่ปกติคนเขาไม่ค่อยเล่นกันเช่นผมเล่นwrist นะครับข้อมือที่ดึงแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ดึงอย่างงี้เฉยๆมีดึงแล้วดึงเข้าหาตัวเองด้วยหรือว่าท่าที่ใช้ pronation อย่างงี้ก็มีแล้วก็ใช้ท่าที่ดึงขึ้นดึงข้อมือขึ้นอย่างงี้ก็มีนะครับเพราะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่ช่วยในการส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดใหญ่มาเทียบเป้าหมายของมันคือป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อไอ้เล็กๆพวกเนี้ยของเราอ่อนแอเมื่อไหร่แล้วเราก็เวลาที่เราไปเล่นน้ำหนักที่มันหนักเกินเนี่ยหรือเราคิดว่าเราแข็งแรงเราเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆมันจะมีสักวันหนึ่งที่คุณมีโอกาสบาดเจ็บได้นะครับพรุ่งนี้ไปออกกำลังกายดีแล้วครับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ไซซ์อะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะไซซ์เอสนะครับอืมโอเคผมว่าผมไลฟ์ประมาณเท่านี้แล้วดีกว่าเนาะเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมาใหม่ถ้าใครมีอะไรอยากจะให้ทำคลิปก็ลองบอกมานะครับเดี๋ยวผมลองดูว่ามันทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้เดี๋ยวลองทำดูนะครับอันนี้ตอบอันนี้ไปก่อนแล้วกันวิตกกังวลเรื่องกลัวตัวเองป่วยเป็นโรคร้ายมีวิธีแนะนำให้เลิกคิดหรือเปล่า อืมถ้าเรากลัวมากๆเนี่ยแล้วเราไปตรวจร่างกายมาแล้วเราไม่เจออะไรนะครับคุณลองเอาเวลาไปออกกำลังกายดูนะครับช่วงไหนที่คุณคิดเยอะเนี่ยไปออกกำลังกายเลยนะครับอย่างน้อยมันก็เผาผลาญความคิดได้ในตอนที่เราออกกำลังกายแนะนำว่าให้ออกจนกระทั่งเราเหนื่อยเต็มที่เพราะเวลาที่เราเหนื่อยเต็มที่เนี่ยหัวเรามันไม่คิดอะไรหรอกครับมันคิดอย่างเดียวคือหายใจให้ทันแล้วถ้าเราทำแบบนี้ดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรานอนหลับดีคนไหนที่นอนหลับดีเนี่ยความวิตกกังวลมันจะลดลงโดยด้วยตัวมันเองคุณลองสังเกตดูคนไหนที่นอนหลับไม่ค่อยดีเนี่ย มันจะทำให้กังวลแล้วกังวลก็ยิ่งทำให้นอนหลับไม่ดีนอนหลับไม่ดีก็ยิ่งทำให้กังวลแล้วก็จะวนไปวนมาอยู่แบบเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องไปตัดวงจรมันตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้าเราลองทำแบบนี้ลองนั่งสมาธิลองหากิจกรรมยามว่างทำแล้วมันยังไม่ออกไปจากหัวเราเนี่ยบางทีเราต้องขอความช่วยเหลือกับจิตแพทย์ดูนิดหนึ่งนะครับยาเสพติดที่ทำให้เป็นซอมบี้น่าจะเป็นพวก Fentanyl นะครับที่อเมริกามี Fentanyl ระบาดก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละเหมือนในคลิปที่บางคนเคยเห็นนะครับอืม นั่นแหละโอเคไงวันนี้ก็เดี๋ยวเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาใหม่คือไลฟ์ของเมมเบอร์เนี่ยผมอาจจะมาอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าวันนี้เท่าที่เราคุยดูก็คนก็ได้ถามแล้วเราก็ได้เล่าลงรายละเอียดเยอะพอสมควรถ้าเป็นไลฟ์ของคนอื่นก็อาจจะตอบได้สั้นๆนะครับลองดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปขณะนี้ของคุณเพียวเนี่ยอาจจะต้องให้คนอื่นลองไปอ่านดูแล้วกันเนาะเราต้องทำอะไร
ให้มันสนุกๆหน่อยเราปล่อยแสงของเราไว้ก่อนนี่แล้วก็โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ